ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่คลื่น AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ทำการส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ 49 ถนนประชาสัมพันธ์ตำบลช้างครานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทำการส่งกระจายเสียงตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกาเป็นประจำทุกวันค่ะและต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการต่างๆที่น่าสนใจของทางสถานีได้ประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลรากฐานสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เหนียวแน่นของคนไทยในเวลาที่เกิดวิกฤตทางการเมืองพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวก็ทำให้เกิดความสงบและช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานให้กับคนไทยก็ทำให้ผู้ที่น้อมนำมาปฏิบัติมีภูมิคุ้มกันและไม่เกิดความเสียหายพระปฐมบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงห่วงใยราชเสมอสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติในยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดโจรออนไลน์ก็ก้าวตามมาติด
สื่อออนไลน์เปรียบเสมือนแหล่งข้อมูลชั้นดีของโจรออนไลน์เราควรใช้สื่อออนไลน์ด้วยความระมัดระวังและป้องกันตัวเองจากโจรออนไลน์ด้วยคาถา3อย่า 1. อย่าโหลดแอปจากแหล่งอื่นๆที่ไม่ใช่ App Store หรือ Play Store 2. อย่าแอดไลน์คนที่ไม่รู้จักหรืออ้างเป็นเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากรัฐหรือเอกชนและ 3. อย่าสแกนใบหน้าหรือให้ข้อมูลส่วนตัวในแอปที่ไม่รู้จักเด็ดขาดที่สำคัญควรท่องให้ขึ้นใจว่าธนาคารจะไม่แนบลิงก์ทุกประเภทผ่าน SMS และอีเมลรวมทั้งไม่ส่งลิงก์ขอข้อมูลสำคัญผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียยกเว้นกรณีลูกค้าร้องขอด้วยตัวเองเท่านั้นด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์มันนักขนาดนั้นเลยกับพ่อล่ะพอร้องพอละปะเจือหลังหลานแหละปะดีมาอดมาโอยเนี่ยเจ้ลองจ้ำพลมาทักเตี้ยวพ่อล่ะเนี่ยเฮาล่ะผมหูตัวพังจ้ะเจ้อย่าไปลืมเนอะวันจันทร์เปิ่นให้ไปตรวจสุขภาพงดเข่างดน้ำหลัง2 ทุ่มเนอะโอ้เกือบลืมเหมือนกันนะกระดิ่งเหมือนกันนะรู้นี่รู้สึกปวดหลังปวดไหล่จะให้หมอเป็นจับเส้นสักกังว่าแต่ว่าแก้วมันจะไปก็หาน้องขี่มันไปล่ะปีที่แล้วอิดออดถ้าปีนี้บ่ไปจะด่าสกรรมเหรอเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่กินข้าวกับก่อยตรงเวลาผู้หมอสั่งถ้าจะเจือป้องแล้วกับวันนี้มันไปไหนนี่บ่เดียวนี่คุณน่ะน้องฮูมาไปห้องเจ้ามูไม่ยกของคุณน่ะตากันมาพุ่นล่ะแปะดีเพื่อมูที่เพิ่นแข็งแรงจัดการคนเฮาคนเหือบอย่างเจ้นี่ลีกนี่ว่าเราไม่หาแล้วกันเลยกายพร้อมใจพร้อมเพื่อสุขภาพที่ดีปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์ค่ะบรรยากาศมาพี่ชนแม่วันนี้ปาร์ตี้กันให้สุดๆกันไปเลยจัดไปไหมเมาไหมครับหรอพ่อกลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนแต่เช้าอีกจะดื่มอะไรนักหนาเนี่ยนะตื่นไว้อยู่แล้วอะไรกันนักกันหนาขอสนุกกับเพื่อนหน่อยดิเหนื่อยมาทั้งวันแค่นี้นะพี่ไปร้านอื่นต่อไปก็ไปพี่ทำไมรถคันนี้มันขับช้าจังเลยแซงไปเลยพี่แซงไปไฟแดงก็พาไปเลยพี่ตรงเนี้ยมันไม่มีกล้องไม่โดนจับชัวร์เอาวะไปก็ไปเฮ้ยพี่ระวังรถบนท้องถนนการตัดสินใจพลาดเพียงครั้งเดียวอาจไปถึงความสูญเสียอย่าให้ความสนุกเพียงชั่วครู่กลายเป็นความเศร้าชั่วชีวิตด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์đầu múa số đông chua sang xua hú tế chiều thai đầu lũ xén tranh mài lũ sơ hở hà lù mong inu bê hà o già giáng sớm chú bê hà thầu sơ hở chứ tính chú trao tính giáng trong đu bê hà thầu sơ hở cầu sang tính chú cầu gì tính trang tầng đầu sang em tê ý chén plau bùa sang chậu trao kHz đầu núa mong giờ bê lù mong suốt lâu so cán nông tàu lên từ sáng kinhโฆษณาจวนđầu sốต้องจัวสังชัวหูเต้เชียวไทยđầu lưuเสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชาโมเก๋เป้าจูเก๋ขีฟางนอนรอเตาทรงเหงสัญญาณมึงเตาเกล้ท่องปล่อยหูlưuเสียงเจ้งใหม่ยอเล่งคือสังเก่งนอหล่อนึ่งตัวเตาจวนđầu sốต้องจัวสังชัวหูเต้เชียวไทยđầu lưuเสียงเจ้งใหม่จวนđầuตุนเบอร์sốต้องศูนย์จื้อเต้อ้อช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วเกคอมมอสิทธิบัตรทองไปจำกัดคอมมอต่อโซลุเจชั่วยากมั่วดับประจำตัวประชาชนนี่คือเสียสิทธิบัตรทองไปจำกัดคอมมอ
ที่เรามูจัวสีก็ตีเด่นบัตรประจำตัวประชาชนซื้ออยู่เดิมเจ้าเก๋ยเสียเขาก็มูเจ็ดชั่วเต่าก็อยู่ริจาเขาก็มูเจ็ดชั่วเจ๊ก็ได้บัตรประจำตัวประชาชนเราจะเจ็ดชั่วหัวม่วใจสีเราจะเช่าคอมมอวันนี้เจ๊ก็เราเต่าก็มูคอมมอนเดิมจะเช่าคอมมอนกระชนวัวกงเตเจ้าเก๋คอมมอนรอสปสชเราเต่าเทียก็มูเจ็ดชั่วนุตือเราเต่าเราก็อยู่จังใจวันเดย์ย่อเขาแอปพลิเคชันหมอพร้อมเทียแอปพลิเคชันเป๋าตังกูเต่าเทียจะเช่าคอมมอนวัวก็ถอแต่งใจมูคอมมอนออนไลน์เต่าที่เขาจะเช่าคอมมอนด้านนอกคลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่นคลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นคลินิกแพทย์แผนไทยชุมชนอบอุ่นคลินิกเทคนิคการแพทย์ชุมชนอบอุ่นคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นก็เพราะตอนนี้จ่าเตียรู้ชาวคอมมอนตือเที่ยวกงเตะเจ้าเก๋คอมมอนรอสปสชเดี๋ยวก็มาใช้ตอนนี้ของเว็บไซต์สปสช www.mhso.go.th รอสแกน QR Code มาใช้จำเป็นชาวคอมมอนเอกชนวัวกงเตนเจ้าเก๋คอมมอนรอสปสชเต่าเทียตั้งเราจะช่วยที่จะชาวคอมมอนนอสีก็ติดแอนบัตรประจำตัวประชาชนซื้อเต่าหลัก有个有主คอมมอนยังเขาเจ็ดชั่วเจ็ดก็สีก็ตีเด่นบัตรประจำตัวประชาชนจะซื้อเขาก็คอมมอตายอมั่วชั่วเจ้าหมูนอเจ็ดก็หมูถอใจชั่วต่อเป๊ะเจ้าเขาเกลีนอหมูใจเดือเกเจใจชั่วหมูใจเดือจะเจมั่วชั่ววันยังเจก็เจเป๊ะก็เจชั่วซาตัวต่อก็เจเราเต่า要叫我们伢了，这叫我们企业整合，叫这错了，一个村叫这错，我要这个到天。有个啥到给班，他们跟个故事动木头给班的1669，那个 block 顶，เรา有ผู้มูนูต้อง的สปสช1330 line สปสช line ID SIMHSO เรามูใช้ต่อเนี่ยหอ Facebookสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติต่อจริงเราหมูก็อยู่ย่อขอตือเราช่วยเขาก็มั่วใจคอมอย่อเขาสิทธิบัตรทองก็ช่วยสีก็ตีเด่นบัตรประจำตัวประชาชนซื้อก็มุเจเราจะเช่าคอมเราซื้อเจสีต่อหลักก็จิตตายอยู่ปงอีปอนเนี่ยเทียบเส้นจอก็ตุ่มมอนสีหลักเล่งตือสังเริงโฆษณาจวนเดาสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉียวไทยเดาลู่เสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชาโมเก๋เป้าจูเก๋ฉีฟางนอนรอเตาชงเหงสัญญาณมึงเตาเกล้ท่องปล่อยหูลู่เสียงเจ้งใหม่ยอเล่งตือสังเริงงอหล่อมึงตัวเตาจวนเดาสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉียวไทยเดาลู่เสียงเจ้งใหม่จวนเดาตุงเบอร์สุต้องสูงจื้อเป้ช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วย้อนทรงอีจงหนัดจุกตินิ่งจางสวดเล่าจัวนูวันอาทิตย์นูตีอีรู้เจ้าเรียนดูชงอ้อเชงจื้อปัวเจ้าเจ้าหยี่นูนวลยังจัวลีซาเจ้าตูจากือกังนูนวลย่อยนูปีกียังจัวลีซาช่างตูจากือกังปีกียอจูชงนัวยนนังชงเดานัวกูยอชัวเสียงว่างจงชาตรกันจองตัวสูต้องจัวฮัลลุมองเดาลู่เสียงจังไหนตัวจื้ออีจงหนาจุกตินิ่งจางสวดเล่ามาวันได้นัวช่างเต่าจัวสวดเล่าเต่าเป้าหาตานเดานัวกูจัวเกาลู่ชัวจีเกียจัวสวดเล่าเต่าหนอซื้อท้อไปจอหนาจุกตินิ่งจางสวดเลยกุมิงกังลูใช้ฮาลูนังย้อจวนเดาเพจเฟซบุ๊กทอเมสวดไล่ปังจวนนากดไลค์กดแชร์อีเลงอีแชร์ปูจัวเพจสวทเชียงใหม่ AMอีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้าเจ้ากิโลเฮิรตซ์อวดจังเดาจัวเมชัวชัวเล็งชัวตูเกือลุนดูกุญย้ออวดพงยูอวดเกปังจวดช่างกังดูสุต้องจัวฮาลุมองดาลู่เสียงจังใหม่หวังให้เจอชาฮตาสวดไล่ยนดูย้ออวดพงยูอวดเกเท่าปีมึงจูจัวเท่าสาวจวนจื้อนัวจากอังลูกงเกลอเจจวนเดินดูสุต้องจัวฮาลุมองดาลู่เสียงจังใหม่จื้อมองตาวนี่ไอ
天尽头呀里耶西上了弯路能木多，西路诶啦都个么才有个么都头的都的。在正要接路老万家路诶，几步都难都多。周查古诶，我家叫我弄这的都得在老边个。夏天着了里祖诶，扎脚扎一扎乱磨卷磨，一大诶年那冷年冷季老老这乱从几三路嘛，你呀西天尽头呀里耶西上了弯路能公一耶你，老西上弯路能接西路差不里耶你。la tu có mùa tu yu có mùa kia lu cha ba chê ni phư lên chi bu cha tu nan tu la ti cha chi wa ca cho wa nông cha tê tu men cai lo lo en cai tiên go tu lo mu tie chi mo chua mo yi ta che ni chi ba lăng nia lăng chi lu nia lăng che cho du lơ can đi yo lơ tê mong mò ni ai lăng nia lăng chi ni tư yo wa lu lăng shi lu cha plan thie ta te tu te才个当着乱闹诶，家年闹冷年冷鸡老老大的，新朝了月当木去诶，哈着也到诶的都的。在这几把冷年木哇那几把冷几木哇喏，好诶冷年冷几老老木去山路在路乱道。chế tề nha nho to nằng trai tề tu chi cho ba chi cho cho e ni chế thọ qua chế chế nia po lo lo mu quang đi ha cho chế tọ qua thọ nọ chế tề tu tề sai mua nọ ta lăng nia lo cho chúa tề mê lộ có từ tay lo trò mà nì ai
年纪木哇啦得都得才几班，越闹天越难你老老了都。电脑正干古个着对面的海得都得在街从。今年8月2年你老大里那老山路在路落，在路着发得伢子伢这都能站得都经常着。天经着扎头我知道了得都得在今年半家头大脑这2年知道了都莫脑袋你几2年龙学着弄个口按摩你爱yan đủ qua thầu giỏi xa địa tu tề sai lo chế lằng nia lằng chi vỡ tao sai ni lu lu tề sai plu li rong tu nia nó lo lỡ tan cho chế tu thì tu tan dầu khoa lê khơi sai tin sai chán dầu lo thơ thoi nhà có nhà lu sa tổng chi mòa nu trai hồ lương bao ta để tu tiền sai chi bay khói lòng nhà chỉ lòng xe lò xe chúa thoi xa rò tia cha yu ta lò hai chi ta cho yu mua lu nằng sa li cha yu ta công ta tư thọ li tư ma li plọ tuan thi mu thia li chi cho ni ai quan đà cái ni tu tề sai chế sa tia lò la yue lò ba chi tao khứ lò tư la yue ta nọ thiên ta na ni tu tề sai phu tề si rong lò mu tiên ba lò tu thì tu chan dầu khoa khăn sai thiên sai chan dầu lệ thơ thai nhà có nhà lu sa tổng tua trở tròn tờ ba tầng ca cha nụ bò ta la sống chi nia ba lằng nia chi lòng xe nhỏ chúa già yu ta hai chi ta chỉ lu xe hoa loa lê nó cho lu nằng yue sa li cha ta tư thâu li tư ma li wa y xe kỳ rò lu khó mua mu lò chi do ca chế chỉ là sa so si tòa lu ri khao tê tu tề ki chẳng nia nói ni yu ta lo
hay chi ta tu có lo chẳng vừa công có lo chỉ lòng xe qua lúa nói nì chỉ ba mù qua nọ thế qua hỏi lằng nhẹ lằng chi hai chê loan chê loan chồng chỉ niệm lòng hai chỉ ta chỉ sẽ càng cao chế vừa chỉ sẽ cho nu chỉ đàn chủ toàn thì cho an lúa y ra phá tề mong họ của muôn tròn chỉ một nụ yuan dài còn vì cái gió cứu cô lu cũng cho lúc trao đầy yo chi da cô yo lúc có ta tu chaya chỉ có muốn lo chỉ muốn vua cho con dùng đó có nhỏ ta tiếng nó lời xưa nụ tư chỉ lâu có lâu nụ ngày thế cho gió nụ khờ nụ tư nhà cô cháu có thiên nụ ta chỉ gió nụ cô ta xia tu nhà cô chẳng hoa gió xia chỉ muốn nụ cho có thiên nhà cô sẽ phải chỉ tao tu yêu chỉ muốn nụ thiên sinh đâu cô mua cô cho xia nó cho trâu con cô lo yêu nụ có ta tiền nó mua áo cho xia nó cho là khi hoa nhị gió cũng ý lúa thế ta ý xí nên xia tu nhà cô chẳng hoa gió xia chỉ muốn nụ cho có thiên nhà cô sẽ phải chỉ tao tu yêu chỉ muốn nụ thiên sinh đâu cô mua cô cho xia nó cho trâu con cô lo yêu nụ có ta cho xia nó cho là khi hoa nhị gió cũng ý lúa thế ta ý xí nên
จวนจือหนัวอยู่มัวอีช่างดูเป้าจะหลุดทางจัวเป๊สดเลยเตาเป้าหาจูนเต่าตัวหนึ่งท้ายจ่อจือปือกืออัวจัวเจ้าจ่อตู้ช่างมิจฉาชีพกลางจ่ามาอย่างเทินได้รอหนูเจกุยอตัวหนึ่งท้ายมามัวอีตูจือปือกือฮาตาจอชาหาขุเล่งรัวหรือตูหาจือตังเล่นเตามัวอีตูจือปือกือฮาตายอเล่งดูถอยยูโลหนูเจยูจือกังกือยัวฮาตายูจือกังเราชื่อยูจือปูจือกังอัวเล่นเตามาจะตู้ช่างทะเลซื้อจูเขาเกนัวหลุดกลางจ่าฮาตายอจอหน่วยงานลัดเราซื้อจอตู้เจ๋งซื้อโลยอจอหนูจือคืออัวเขาหลุดย้อจวนหน่วยงานดอมดาวขวาเช้าหลุดกลางจ่าเป๊ะเตาอย่างจวนจื้อหน่วยเจยอตัวหนึ่งไทยมวยอีถูจื้อปือคือฮาตาเป้าจื้อตังชื่อเส้นยอจอตัวหนึ่งเล่ามากูจื้อช่างเป้าจูนเหลือเตเทคโนโลยีจื้อเป้าหาตาเต้สูสื่อกือเตาใจเตายอขอเจ้งเราชื่อขอจัวมาอวดจัวเจ้ากลางจ่าอย่างจวนจื้อยอตัวหนึ่งไทยมวยอีตูจื้อปือกือเชิญเชาอุ้นเชาหนัวจื้อหันเชาเก๋เงียจ่าโลเชาเตาอย่างอู้อย่างนัวมาอวดจัวจอตู้ช่างซื้อจูเขาเกนัวหลุดกลางจ่าสุเลกูยวดกลางจ่าฮาตามัวเก๋กางเกืองเร่งเป้งก้องเร่งเป้งเจ้าตัวชิมาก็เตาเย่ตัวหนึ่งไทยมัวเอียขอกืนเชิญเช้าเก๋อวดจัวเจ้ากลางจ่าเตายงหยี่แหงอย่างต่อกังเก้าเนื้อเจฮาตาตัวหนึ่งไทยมัวอีตูจุปือคือฮาตาเนี่ยแช่สร้างอย่างอู้อย่างนัวมงจัวตูอู้ตูนัวตัวชิมาจือช่วงจวกขอเจ้งฮาตาขอคือแช่สร้างมุงจวนลัวหรือตูนิยอขอเจ้งเราสือขอจัวมาอวดจัวเจ้ากลางจ่าจ้าจ้องเกินเก่าเลยฮะมันเตยนัวกุยอตูจื้อปืนเต่าตัวหนึ่งไทยคือเจ้าตู้ช่างมิจฉาชีพกลางจ่าจ้าจ้องเกินเก่ามากุมัวจะหลุดทางอวยเก็บเป้าเลยนัวจัวสุดเลยเต่าเป้าเลยนัวเอเปกูยัวเต้าเจ๋งฟางจังหอยยัวเจ้ากลางจ่าเต่าห้านี่ไอชิมินังนาเออุนีดาดังลอชิตาวะลุมินังลอตาลีนาเอกานิมามิตุลาเจ้ากุตุพระโมเตียเจ้าเอกุเนียลัง在那里结晶有四木都高明在里拉木点高你最多你吸收了我路米能老里那了姑娘郎才这个一整容常做西林家老海的知道老老为要吸收了我路能老里那一姑娘郎才的知道嘛个路的有个老姑娘在那路路样知道一花扎的老给的花所口，你最多你老我路米能老里能老个的知道生死。呀咪给里有梦天多都切了都多了都哈姑娘，在那里路路个哎的将来把道路路走哎你只剩有。yang đi cho nhà cái lò yu cho đầu e có ni sang yu yang tia mi có nhà e wa cha ji nang si si lu e tu có mà
trong yu ni có mà sai đau là ni trong cô lu mi xia xi giờ ta ta trong mi xi bờ la cũng chưa có trăng trong cao xuân xuân chia tuổi lo trong ta li tuổi tề thơ mi luận đau ni chỉ lòng tu à mi chỉ nằm nó ni đã đăng lo chỉ tao và cha mi gì nằng xóa sangอยู่ยังlo lao li nó lo chỉ tu ni quan lòng mi sẽ sông lê cho bữa cỏ lư trên đầu sư lo cho cô in hằng lui cô nia lòng thấy thiệt li cho bữa trên đầu sư khả ra li nhang mô tu cả thấy nhá yu lợi cả tu di lăng tu ni wa lu mi nang lo ta đi na cả tu lo về li tư yu mô tiên đau lợi tu tiên ni di tu si nang na cô nhà sai ni lo đó có qua cha mi gì nằng sa sang lo lâu đi na lo có ni chi tao xuôi có sai mi tê lo in hoa đê ha cô nhà nằng sai lu lu có tư chi chơi cô nhà sai nó sa mi tê lo in hoa chan thiên tao ni di tu ni lo hoa cha mi ji nang sa sang yu yang lo la ta li na lo cu nia lang sai cha có chẳng rong rong đâu dù cha cha ra tư lo tư cha chi trong cha sa tư lo khe cha tư chi sao ni di lăng tu cô nia lăng thay ni lo đó có wa cha mi hi nang sa sang yu yang lo ta li na lo cả ni lu lu cu ta trong mi si ta cả ha chạy qua kha mi để cho lo đâu cu nia lăng say nó tuổi nhớ lo qua tu hao ni qua lu mi nang lo ta li na cu yang lu cả li lu chi cho thọ li tư ta li cha cu cho cả thiệt ta qua mi nhựa giờ đây cả lu ho cho ni di lăng tu à xã hội khổ khổ quê cho nó cá làm nó mở trong thì cả cá tay tên này giờ hai chiếc họ ni ya si nang nói ni lo wo lu mi nang lo ta đi na di tu chua mùa cò nia ti tu thiệt li lu cô nia lăng say nó lo nhớ chi giờ
thua ni dễ tu sĩ nặng nó ư thiệt li mô tu mò tu yu lỡ mò hai hoa e cu nhà thay ni trong xa chi giờ ta e ta trong mi shi lỡ thiệt li câu la cò sa mi tê lò trâu cu tua e cu nhà lòng thay thiệt li chê lư chê dầu li cho lò trâu cò hà pa ni si tu ni mô wa y chi là không là long la cò ni hay giờ mi cái chi là ho cu la ni chẳng yu chẳng giờ mi cái hoa ni chi lòng tôi che tia mi nằng na ư ni chi hang cầu cái đê lò nhà đầu nhà chơi si tu cu nia lòng thấy ni sa tia che tia nằng nó e che cho ư đại tan tho lù lăng tê nhô va đi tăng lò trời si choa ni ya dễ lòng tu e cha ư ni si sao a lu mi nang lo lo đi nang lo ca ha chẳng lu lu cu mi nia lòng say nó chua bao tia ca ti tu thiệt ha li nhớ chín du ni di tu si nang nó cu nia lòng say nó thiệt li chê lư mi chê ngô sư khá ra li yang mô lo cả lư chê nô tu e ư ni lo wa lư nằng lo ta li na e cu ni a lằng thay thia mô tu thay lo nhớ yu tu là trâu ư a lằng tu ni di tu cả chi ba tia si song la wa lu nang la li na la cu nia lằng thay yu mong sa ke tư ma ni sa nia ca lu mi khu ni si tu si nang na ư ni la wa lu mi nang sa sang ca yu nhân nhớ ni si trong đùa na ư ni mô wa chi bà con lo bà long lo cu ni chi na na la ha cả la ni sang yu yang lo chi na sa cu e cu nia thay tia di tu si nằng na ư ni wa cha mi yi nằng sa sang yu yang lo ha nya lo li na la ca yu mu sa ke tu la ca chẳng hay la lu loa lờ si chi mô tuần cao cú thay tê chú e sa rò tia si nằng ma chi ha ca thia cú e đại mi ta gầu la ta thâu e tha lù lăng phi nhô va li tăng lò la ta y nu chê ni hay trong xa lùa cuốn vô trị dài quan dài trễ cuốn dài mông cần đỡ chùa hùn chùa mông chỉ mua mông y linh tư rồi sự thẳng rồi mang xua và phong dư rong chữ tăng chó tỏ căng bùa trình du
lô chu cú na nô mông cẩn đỡ sư phu mua phong dư trong tù dù hà lù trọ chu trí nhỏ y lên nên ra tù bư châu du bao xóa bù dù mây cơ nhỏ y lên chùa kỹ lấy chữ phê khá chữ mua nha thiện gây lấy gây xóa tờ mỏ yếu tăng trình yếu thị gây trên tờ xa chơ chữ bù căng xa lăng tăng thó hà chua nà hà chữ cứ đi chua giờ yếu mua nhua san đầu bảo lê chăng yếu nha ta cởi quả ta lê xa sáng mạng lưu băng hàn rù khứ ý sử nà hà chữ cứ bù lưu đã nói ít từ chữ bự mì ai cứ gia linh thì ô tàu lại chỉ giống một cái sự lòng tàu có lúc này có rộng chẳng bông tua họ gia linh thì họ ô chỉ tàu chỉ tuần đã lúc này có bông căng họ chọn nhẹ mông để lòng từ chữ bự đấy từ chữ bự pin dấu hát bự cọt chào có bốn vô căng lại họ ta mò từ giờ có bự cọt dấu hát bự cọt chào nó chỉ tăng kỳ có sở lưu có dùng ngột là hay dùng sáng sớm dù hình có một lá chi là có chuyện gây lệ ta chỉ do mò từ có bự lì để tăng kỳ có chỉ sáng sở lệ giờ sở tao lại là kinh cái lì không mua hình một lá chi là chuyện qua lệ cụ bảo ở hà ta mua ít cha mà pin dù cơ lệ ta chỉ cho rừng dù nè để tăng kỳ cái bộ cũ lệ ha vì cho khó hà ta chỉnh có phồng nè, thì chỉnh tàu phồng nè, có phồng lấy ít ở số màu mà lấy bự này bây giờ bị dưới lấy ta có một bự cẩu màu mà, thì ra cẩu ở màu mà cho ru, có phèn bự ta chỉ có thịt thấu nhiều pla ha, chỉnh sẽ lên từ sau đó ha, chỉnh sẽ lên từ tốt khám mền lấy cho yêu ha, uno tên á. giờ có bự lì chỉ mòn tới có yếu bự chỉ giàu,但kỳ có lúc mong tin rõ chẳng có là có chỉ sáng sợ, có yếu cho cả mỗi lúc mong to chỉ bự ít plan gì, thầu có bự ít plan gì chỉ ôi yo, toàn du chỉ từ chủ sĩ hỏi một ô lì là, chỉ có sợ mang tu mà té chỉ ba nó chỉ dây chỉ chi, tu một chỗ to kể là ô chỉ chỗ khó nó là gì à ta có mà mang màu chỉ để nó con trai chẳng có chi dạng chỉ có mà mang màu chỉ chẳng chế định đâu chỉ cho chế một cái xin đau là mong đau lử tu hơn đau yêu lô mà làm tên lá chỉ trâu thì kể lô mua tên mẹ làm đau dạng càng lo cho yêu lúc này hai chị ta lên đó giờ có bự lì có bự chỉ giàu chỉ tăng kỳ có chuyện ngô chỉ có chỉ một cái càng xa có chỉ happy na có chỉ một alom na chỉ giờ lên đó có muốnดูlên từ thẳng là có chỉ luôn si cho bố vì cho họ có geng na giờ bây giờ hà ít lù bố chỉ vô là giờ ít lù chỉ hủ sa chỉ có bao tay cho bố chỉ mua tới mày ha nè ta chỉ có bự dân chủ sợ còn chủ ha có bự có giàu chỉ còn gồm plan cầu sư để lên từ hai lấy trang cho có là dùng gọi là rong tan lấy là có hai chỗ lựa cầu lựa cho bố chuyện cả xã là có gì plan là sẽ thêm bài để lòng có chuyện bảo tài cho bố có mù hậu lựa là có một sự hình dân chủ có một sự hình đâm đau chỉ có mà trả mà sai để chế chỉ xin đau chỉ làm tên lá chỉ mua tên mình để do ta lên từ pin chủ sơn chủ hát bự giàu lỡ nó chỉ cả chỉ ô lấy con hồn gì xứ họ giờ lên từ bự ly sợ ly thầu sợ tao là dây chuyền qua lẽ nó chỉ bảo cả tụi chữ bự na từ lúc hả từ lúc hùa là xứ cái chữ bự sao có phòng ha chỉ nên số na hơi gì mất tự cho chút mà nó ôi yo tụi cho màu có chuyện có phòng ít là chỉ cậu màu cậu ý màu cậu màu mà bự ok một tô tây là cái chữ bự lên nó ta ít chọn bao nhiêu pin giữ cân gọi là ta chỉ mà ta kỳ ở nhà phê chỉ sáng sở lệ tìm một trang sở tao là phê nhìn cái hệ lệ chỉ sáng một ô lửa lệ chỉ bây giờ lên nó ta pin giữ cân gọi là ta chỉ mà phê chỉ có phòng lệ nơi này bây giờ có một gọi lệ bọn gọi lệ cho quả giấy nè bây giờ cho lâu thâu quả giấy chỉ lên nó ta
bươn dù cần có lẽ là tất nhiên mà chỉ cho rùa chỉ mong hậu giấy nữa chỉ mong bư hậu giấy xưa chỉ mong bư cho rùa nó là chỉ có chỉ mua xe bự có giàu nè có bự lì lì chỉ tăng kỳ chỉ ôi yo chú xe ô lì lì luôn chỉ mang du mang té chỉ tên mẹ mua chế xin đau lô mang không chỉ chi lô chuẩn đau đau chuẩn năng chuẩn lái xe chuẩn那个保nhà chuẩn nhiều nó là bố cháu bố dạng lô chỉ mua xe chỉ bao hậu chỉ mua xe tên tua chỉ mua xe ô nó đâu dạng nè chỉ mua xe luôn mua tu mi nhiều chỉ mua xe rồi là có thể là chỉ mua xe luôn mua tu vàng tu chế ô nó chế cái lúc chế有么好哩不讲不样那也不样也lên đó不cần dù ha不cần giàu mà nó不cần dù ấy不cần giàu tại khi có mua dùng phong hoặc là ô nó đâu chẳng đâu dạng á em đã nói giấy tôi chưa bị mình ní ai kia có ô tao lại chế cái lúc này giờ lòng sức xứ rồi nè cũng trên lên đó vì cho họ ta thâu u cụ giấy từ tối này cứ ngon quá em ô hậu lử mà để nó ô video chú ý tạm mò lại ý ôm mộng giờ càng tu của bạn lại bự nè giờ họ bự tôi nhập pla giữa ô trang chỉ chú sợ lại mình gây chăm pla ta kìm đấy mà không muốn lắp lâu họ một ô nó chỉ là sao nhỏ là nhỏ cả sự chị giờ lăn lú là bây giờ có sợ mà sao sấy khỏi chơi sợ để rồi chị tin giờ lăn lú là ha nó nè chị giờ lên tại不cần dù sợ cần dù cha lên go ở đó chỉ là cha lên chính cái cha lên chỉ trâu tê trâu ta cha lên chỉ lợi tê lợi ta cha lên chỉ mà cha chỉ nó căng ya u ya nó cha chỉ mong ở chế sinh đau cha chỉ mong hà lụ phe cho lệ tu cha chỉ bao tay cho lệ tu yêu lúc này cha lên một cái căng sa cha lên chỉ trâu tê mẹ đó nó cú yang gu giờ có nó tao hà ta tụi chữ bự đó nó giấy tụi chữ bự rong hát cho luôn đó nó giấy cho luôn rong dùng chỗ xe một chỗ cho tụi này cứ có lưu tàu trụ có nông ok suy nhảy đêm đi lo ta li nó lưu suy chuyện do ta ý tu li có lo mê lưu sông cứ chuyện do chi đó đu tế ta mò chuyện sinh ra cha ư cho cái lũ ấy nhị chỉ mua chân lý lo ra đến của lũ xe cho con do bao tiền sĩ lũ lo lũ chơi mong cha ư chỉ cho biết cho cái sĩ lũ có tu men phiền tu ba chu ta chuyện chia bao lâu nhỏ trời của ít tu sáng chỉ tao mù qua con gạo nhà ôi hoa cho mùa ư giờ kế lu ý sầu trao ư ly à thầu chơi yếu thà ý sĩ chỉ tao xin chi tiền non chơi yếu mà còn cho mua ít gì
giờ kế lu ý dầu trâu ư lìa thầu u chơi yếu ta ý sĩ chỉ tao xin chi tiền non chơi yếu mà còn cho mua ít gìจังหนาจุกุตินิ่งจังสวดลาวรู้ชื่อหากุตื้อยัวตังลาวว่าจังดาวจะมีชัวชัวเล็งชัวตูกือมีลูปังจัวชังกังดูสุต้องจัวหันลุงมองดัดรู้เสียงจังไงลุนรูเงาอัวพงยูอัวเกเถาปีลูจูจัวเถาสาวเจกูจวนจูเมงเบาเลนหัวซื้อเอเป้หนังจักกังลูซึ่งจูกลัวจวนเดินดูสุต้องจัวหันลุงมองดัดรู้เสียงจังไงเถาซึ่งจูรู้ชื่อหาจูเต็งจูเจ้าเต็งเถายังจงดูรู้ชื่อหาเก่าช่างเต็งจูเก่าหยี่เต็งอวดจังดาวย้อจงสวดกล้าจังนี้ยาเอ็นดูยอโลตูจังแทงเอากะตั้งนี้ยอโองเอาตูกะจื้อยอจูหลิงนาหลิงจื้อยอจังกะจาแต่จื้ออ้อนยังละปูก็จะกี่เลยตัวอย่าจะกังเอ็นยอโลตัวนี้ยอจังตัวกะจาแต่จื้อว่าสิลายาผู้จะกังเลยตัวอย่าจะกี่นี้ยอจะตาเลยตีตัวกะตัวเองจังแทงเอาก็ตั้งดีจะกี่จริงตัวมังว่ายังรู้อยู่จ้าหลังต้องก็มองจูตีตัวกันจอมโลลิงยอตัวจะแทงเอาก็ตั้งดียอจังก็รอแต่จื้อสิลาผู้จะกังเลยตัวอย่าจะกี่นี้ยอจะตาเลยตีตัวก็ท่าเต้นแทงเอาก็ตั้งลีจะกี่จริงตัวมังว่ายังรู้อยู่จ้าหลังต้องก็มาดูตีตัวก็ตามโลลิงยอตัวจะแทงเอาก็ตั้งตีก็หล่อตัวกูก็ต้องเลยจ้าหลังก็มาปังนี้ตาปังฟ้าลาตัวนังจันทร์เอ็นยอโลตูจันทร์เงากะตั้งตีกะโลตัวกังสิงเอ็นยอโลตูจันทร์หลังต้องก็มาลีตาปังพอลาตัวนังจันทร์เอ็นยอโลลิงยอตูจันทร์เงากะตั้งลีจะกี่จริงตัวมังอ้อนยังไงยอจูหลิงตูหลิงจังน้อยนี่ตั้งตาตัวกาอยู่จูนาตีแต่ยังมองจูนาตาจังจงจีจ่อดูยอโลตูลูยอแต่จื้อชาจังเลยตีตัวก็อยู่แต่ยอลีแต่หนิงnói chữ ya linh na linh chữ lơ linh tu cơ thế tu mong sẽ chẳng cho ô sư linh lô thăng cha kinh nhang li
莫娘，等俺家你呀，等俺庄住了天河路，哟罗都江山高，个等你啥个金耳朵，梦我娘山高，个等你竹林，都来张罗爱听哎，等大个有走那里，但要梦走那大。江啊，中心吉安路，哟罗都里要上多个人，大江我是人，身高应多，老唐茶只要领，那领子了领，都个单要多都要一这安路，哟罗都要上阳里看呀模样，东爱家你呀。东港庄住了林黑暗路，哟罗都参参高哈当来，林那林子要么参高哈当了样，呀那个啥路错给里蒙湖布，老爱花子在路地。奴把沙上水莫罗林，都江林，那林子要莫了样，呀那个啥路错江里蒙湖布，老爱花子在路地，奴把沙上娘爱奴，哟罗都江山高，嘎当了林，那林子要莫山高。嘎当当是给了多，梦我娘山高，嘎当林竹林，都来张罗当大个哎呦，走那里，大江不梦这个手他手个热，张路那上桌子那拉呀林，那林子那看个有，娘有路里那。当啊一拉么一拉哈了多，找到更要都下了路，个浪的要梦那，当啊林那林子那看个有，梦我娘爱女，哟罗都江林，那林子要么参高，当真是给了多，梦我。สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับคณิษฐายิ้มดีค่ะโครงการถนนปลอดภัยเริ่มแล้ววันนี้ตำรวจเอาจริงบังคับใช้กฎหมายจราจรเข้มงวดทั่วประเทศอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะอายุเข้าเลข 6 แล้วจะเริ่มต้นอาชีพใหม่ได้ไหมนะได้สิครับผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปที่ยังมีไฟสามารถกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพกับกองทุนผู้สูงอายุได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อคนหรือ 100,000 บาทต่อกลุ่มผ่อน3 ปีไม่มีดอกเบี้ยพร้อมก้าวสู่การเริ่มต้นอีกครั้งอย่างมั่นคงดีจังเลยแบบนี้จะได้เปิดร้านเล็กๆอย่างที่ฝันไว้สักทีเงินทุนปลอดดอกเบี้ยกับกองทุนผู้สูงอายุสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ1300ถนนดนตรีไลฟ์เดือนมิถุนายนสนุกกับจังหวะที่อยู่ในสายเลือดของคนไทยดังไปทั้งแผ่นดินฮิตไปทุกชนชั้นจุดผสานทางวัฒนธรรมกับหมอลำสามชาติลาตินซูพร้อมศิลปินรับเชิญเท่าสราวุธทุ่งขี้เหล็กวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนนี้เวลา 18 นาฬิกาณห้องออดิโทเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพมหานครติดต่อเข้าชมฟรีได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางคนชอบตื่นเช้าฟังข่าวตอนเช้าให้ทุกเช้ามีสาระตีของร้องข่าวสื่อสารตรงถึงชาวบ้านในทุกพื้นที่ผ่านหอกระจายข่าวทั่วไทยจากการจับมือกันแน่นของกรมประชาสัมพันธ์และกระทรวงมหาดไทยออกอากาศทุกวันเวลา 6:30 น.ถึง 6:45 น.ในรายการข่าวยามเช้า FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศ
เอาถอยไปหน่อยเห็นไม่ชัดอ่ะเห็นไหมคะถอยอีกนิดนึงเห็นหรือยังคะอีกนิดนึงได้ไหมโหมองการไกลเชียวนะคะอายุที่มากขึ้นมาพร้อมกับปัญหาความเสื่อมของดวงตามายืดเวลาดวงตาสุขภาพดีด้วยการมันสังเกตอาการผิดปกติรับประทานอาหารที่มีประโยชน์สวมแว่นตากันแดดเมื่ออยู่กลางแจ้งและตรวจสุขภาพดวงตาเป็นประจำทุกปีใส่ใจดูแลรักษาดวงตาเพื่อมองดูโลกอันสดใสไปอีกนานโครงการถนนปลอดภัยเริ่มแล้ววันนี้ตำรวจเอาจริงบังคับใช้กฎหมายจราจรเข้มงวดทั่วประเทศเพื่อป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนโดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัย 100%พลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ผู้บัญชาการการศึกษาในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจรศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ทุกหน่วยจัดทำโครงการถนนปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและสร้างความปลอดภัยทางถนนเพื่อให้การบริหารงานจราจรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพโดยกำหนดระยะเวลาช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้โดยให้กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดทุกพื้นที่พิจารณาเลือกถนนสายสำคัญในพื้นที่ถนนที่มีการฝ่าฝืนกฎจราจรจำนวนมากถนนที่มีอุบัติเหตุในเส้นทางบ่อยครั้งถนนที่มีที่ตั้งสถานศึกษาอยู่หลายแห่งอย่างน้อยจังหวัดละ1เส้นทางเพื่อรณรงค์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องปฏิบัติตามกฎหมายจราจรทุกมิติโดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถจักรยานยนต์ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย 100% เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัยในการสัญจรเริ่มตั้งแต่วันนี้จุฑามาศรักษาพันธ์รายงานวันดื่มนมโลก 2568 กรมอนามัยชวนคนไทยทุกวัยดื่มนมเพื่อสุขภาพแข็งแรงพร้อมชวนร่วมสนุกประกวดทำคลิป Daily in Daily Life รณรงค์คนไทยทุกวัยดื่มนมจืด2 แก้วทุกวันองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ได้กำหนดให้วันที่ 1 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันดื่มนมโลกเพื่อส่งเสริมการบริโภคนมอาหารที่มีแคลเซียมสูงสุดและจำเป็นต่อกระดูกฟันและสุขภาพโดยรวมเพราะอุดมด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเช่นฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามิน B12 และร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ดีที่สุดโอกาสวันดื่มนมโลก 2568 กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเชิญชวนคนไทยทุกวัยดื่มนมควบคู่กับการรับประทานอาหารครบ 5 หมู่เพื่อสุขภาพแข็งแรงช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันป้องกันกระดูกพรุนเพิ่มความสูงลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักพร้อมชวนร่วมสนุกกิจกรรมประกวดคลิปวิดีโอเชิญชวนดื่มนมภายใต้แนวคิด Daily in Daily Life ดื่มนมจืด2 แก้วทุกวันทุกวัยเพื่อลุ้นรางวัลรวมกว่า 10,000 บาทส่งผลงานได้ถึงวันที่ 20 มิถุนายนนี้ก่อนประกาศผลวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กรมอนามัยนฤมลอุดมพรรายงานสถานีอุตุนิยมวิทยาตากแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่3อำเภอชายแดนเฝ้าระวังฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากในวันนี้ส่วนตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่7มิถุนายนฝนจะลดลงสถานีอุตุนิยมวิทยาตากคาดการณ์สภาพอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่7มิถุนายน 2568 ปริมาณฝนจะลดลงโดยเฉพาะฝั่งอำเภอด้านตะวันออกได้แก่อำเภอเมืองตากวังเจ้าสามเงาและบ้านตากจะมีฝนตกประมาณ40%ของพื้นที่จากนั้นช่วงวันที่8ถึง13มิถุนายน 2568 จะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นทั้ง2ฝั่งในช่วงเดือนนี้มีฝนตกหนักมากในฝั่ง5อำเภอชายแดนเมื่อวันที่24พฤษภาคม 2568 ที่อำเภอแม่สอดวัดปริมาณน้ำฝนได้110มิลลิเมตรส่วนที่อำเภอด้านตะวันออกตกหนักมากที่สุดเมื่อวันที่26พฤษภาคม 2568 ที่อำเภอสามเงาจำนวน156มิลลิเมตรดิเรกปินตาแก้วสวทแม่สอดรายงานจบข่าวคณิษฐายิ้มดีอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 7:00 น.ค่ะติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.thวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุข
ประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนโอกาสก้าวสู่เส้นทางศิลปินกลับมาอีกครั้งพร้อมปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่รวมการประกวดร้องเพลงไทยอมตะร่วมสมัยทั้งเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงไว้ในเวทีเดียวกันกับโครงการเยาวชนสืบสานเพลงรักไทยโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซีซั่น 2 เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มิถุนายน 2568 ชิงถ้วยพระราชทานและรางวัลกว่า100,000 บาทติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เยาวชนสืบสานรักเพลงไทยปีลาเจ้าหยุดยาวปีนี้ปีปิกบ้านก็ปิกกายึดเติมหาที่บ้านไม่ได้ปิกมาหลายปีแล้วใครไปกอดป้าอุ้ยแม่อุ้ยแล้วโอ้ดีใจขนาดเลยมาตั้งเส้นใดน่ะรถนักขนาดกำลังพอเส้นทาง GPS อยู่เนี่ยมันซอกปลาหลงว่าจะเลือกเส้นทางลับแล้วก็พอเส้นทางเลี่ยงที่มันมีจุดบริการประชาชนต่างๆเอารถไปเช็คแล้วยังเจ้าเรียบร้อยแล้วเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ผ้าเบรกลมยางไฟรถพร้อมขนาดจะฟังปิ๊กพวกมาเจ้าเลยแต่ว่าแรงเนี่ยที่มาการจะพาไปเลี้ยงว่าจะไปแดนส่งตายเนี่ยน้อยโอ้บ่ได้เนอะเกียมรถพร้อมคนขับก็ต้องพร้อมตัวนอนน้อยรับในเรือรถป่งเข้าข้างทางได้ไปโรงพยาบาลเป็นนะแต่อันต่อไปละดูเช็คเส้นทางเสร็จพี่จะไปนอนละปิ๊กบ้านปลอดภัยนะพี่เดินทางปลอดภัยใส่ใจกฎจราจรด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ฝนตกหนักน้ำท่วมภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้ก่อนน้ำมาเตรียมตัวให้พร้อมเก็บของสำคัญขึ้นที่สูงเช่นเอกสารสำคัญเงินสดและสิ่งของจำเป็นอื่นๆและถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดเตรียมไฟฉายแบตเตอรี่สำรองวิทยุสื่อสารและยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อมและอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วยขณะเกิดน้ำท่วมอย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรงหลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้าและหากต้องอพยพให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเมื่อภัยผ่านพ้นตรวจสอบความเสียหายของบ้านและทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
ni no mabe wanu ni te no zela no ni makubwa mwate ziliwa ninyu tiasu mwa tiro Mami, do mami, alle verso non te fu che balase. Inalo verso mi show, quando ni te non selo, come ni te mojici, nulio. Ninyu te su mo tiro, chome la tiro leve. Le besan del mille de dase mille que mandó mille que mandó tiro la ley mille que mandó no da dinero con the money话不啦画画你呢触摸花叶节目啊我历史我都知道话不了啊我历史我ปากกากุงบัญญาทาจิ้มหมายงะปัจจุคุณวดะตำบลช้างคลางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ที่เลบ้างเอาวิทยุดูจะมายีระบบยา AM ยีความถี่โงปัญญาที่ตัวลิฮาสิทธิ์โชเฮกว่าโจญาดอลลาร์ที่ทาวเฟซบุ๊กไลฟ์สู่จะยีชื่อเพลงว่าสวทเชียงใหม่ AM 1476กิโลเฮิรตซ์เลโบยาเฟซบุ๊กที่เลหมวงเอาลิซุงโอดมองว่ามันจะมีจีดว่ามีขวาด้วยนั่นแหละที่ขวาที่มลที่ขวาท
ทีมูน้องมันยาหนีมูควานีสามมูแม่ไหนไปเหอโฉมมูควานีเจมูนาทีเนียควานีนาเนียซทีนี้เดี๋ยวดวงโง่งาก็ลายารายการลิสุงเนี่ยคือมือเขิดเจ้าว่าด้วยสิงาอาทิตย์ว่าคือมือเขิดเจ้ามาทีมรัวจ่าฝรั่งว่าหนีมุขวานีสามมัวอาทิตย์ว่าคือที่ขวาจ่าวอาทิตย์ว่าคือเนี่ยแม่ตั้งพวกมาคือเนี่ยที่ขวาจ่าวงาอันนี้เนี่ยเนี่ยเป็นคือก็เราทุกคนมันจะชิมุเกิดขวานีเหตุมัวด้วยสิอาทิตย์ว่าช่วยชิมุเกิดมาที่ว่าโฉมมัวแต่ว่ายิ่งชิมุเซที่จุ่มบุหรี่ด้วยสิงาอาทิตย์ว่ารายการลิสุงมาคือยี่ว่าจ่ามาคือที่หนีขวาจ่าแบบเอาชมมุมแบบไงว่าตีสุบะคือที่กระถั่วเนี่ยมาสุบเนี่ยคือเอารายการลิสุดมาคือความมุมมาคือจวงอาทิตย์แบบเนี่ยเชื่อว่าท่าวิทยุทางจะส่วนแบบเอาท่าไลฟ์สวดตีสุคือไงเอาเชื่อว่าเอาสุดแพ้ยาลาคือที่ดีปีมากงอที่ดีกูไลค์กูแชร์ที่ยิงทำมาคือเชื่อว่าที่ดีดียิ่งช่างของเชื่อว่าได้คือบุโมงาที่ถึงบางไม่ยังเชื่อของกันมาคือก็หลักคือว่าคือมันหนาที่ดีแต่ความรีปีมากงาที่ดีแบบเปิดจองเชื่อของพนักงานเอามือสั่งมันจะคือย่าสำนักงานงอการไฟฟ้าตัวประกาศยี่ฟอลเชื่อของไงเอามือสั่งมันจะคือกลุ่มมิชาชีไงลาโชมาคักโซเบลว่านังไงแก๊งคอซินเตอร์แก๊งมิชาชีดูบางงานเอามือสั่งก็คือเอาเฮียล้างนี้ว่าจดหมายส่งที่เราโดยเฉพาะงาจดหมายคนแรกงูยโบราณมองงูไม่ใช่คืองนหนุนยาเจ้าหน้าที่ไงคือกรงไฟฟ้างอเขตที่มากุมาที่ดิเบยิงเอาละเสนองอว่ายี่หม้อแปลงมอเตอร์ไฟมาปลาเรือมันก็ที่เสนอที่ยีราเฉพาะงาย่าปลาเรือเรามันไม่ใช่คือมิเตอร์คือข้างอัตตัวคือประหยัดย่าไม่ใช่ไงเอาว่าที่ดีแน่นนางว่าเสนอยีราไม่ใช่งานเอาที่ไม่ยาปีขว้าว่ามาสนใจช่างงเป็นยังไงว่าย่าจดหมายสุขคนเดียวไม่เคยเคียวโคตรใช่ไงปีขว้าโนพักคืนช่างงพักปลาเลือใช่ไหมเคยว่าสกายดีเนี่ยยาละใจละไม่ใช่งานเอาที่บ้างไม่ใช่ของงานมาคือระวังคือสมุทรว่าไม่ใช่งานว่าย่าจดหมายคนเดียวก็ตามมาบอกว่าเคียวเอาคนไงเอาสแกนพยิงโง่ไม่ยังปีขว้านูโทรศัพท์คนแน่ว่ายี่แอดธนาคารว่าฟูบาพัดดาวไม่ยังคือยาแต่ข้อมูลคือยาเสื้อยาพีอาร์โดให้ยาชิบไปเฉียงงาโทรศัพท์คนแน่เอาที่แบงค์ไม่ยังเฉียงของเอามาสำนักงานการไฟฟ้าสักสมัยรัฐบาลเขาอย่างยาที่ประกาศแจ้งเตือนพวกเราไปเฉียงเอามาหลักสูตรที่สี่คือจั่วเป็นที่งนหนึ่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลเบย์ยิงงนหนึ่งเจ้าหน้าที่ทางการไฟฟ้ากว่าชิโซเบเกอร์เวลาจดหมายส่งเวลาเวลากว่าที่ถูกคนแนวสแกนเคียวคุยจะมาคือจั่วไปสิไอ้ที่มางมันสำนักงานการไฟฟ้าข้อนี้ส่งเวลาหมังงานไปสิมันยังคือยี่ปองถูกเพียยี่ปอจดหมายยี่ปอย่างนั้นใบที่ชิมาโจเบชเขาบอกอาทิตย์บางมันยังปีกว่าเอาวิเฮียว่าจดหมายลิขิตส่งพวกเราไม่ใช่คือสแกนเคียวคุยเจ้าหลงการไฟฟ้าเหมือนแบบบริษัทแล้วมันแบบไงอันนั้นมันหนึ่งไงเขาส่งพวกเราไปคือไงสแกนพยาเจ้าไม่คือมาคือถ่ายเย่ไงทำไมคือมือสั่งไม่ใช่กลุ่มมิชาชีหลักสมบัติข้าสุดผมก็คือผู้บาดตั้งปัวพะว่างไม่ใช่คือยาอาชีคือยิบาลางอาชีคืออ้างยิ่งอย่างวันนี้เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้หรือวันนี้เจ้าหน้าที่เครือข่ายสัญญาธรรมกุมาเบญเอาละโถใช้ยิงเกิดฝรั่งวันนี้เจ้าหน้าที่ทางรัฐบาลวันนี้เจ้าหน้าที่ทางบ้าหอที่
ธนาคารข้อยิงก็เมื่อสารนุญาธนาคารลูกค้าคือค่าผู้ดูในระดับที่เราพิเศษเงินเชื่ออาจจะเป็นอย่างสามารถกู้เงินได้ก็ที่แสนยี่แสนยี่ฉีเหมือนนี้เป็นยังไงเราจะมาที่เชียงใหม่จะสุฟลางวันนี้คนเดียววันนี้อะไรยังไงอาจจะเป็นเชื่อเขาว่ามาคือใจเย็นๆไม่เฉยๆแต่ก็หัวหน้าคือตื่นเต้นโอ้คือข้าเป็นยังไงที่ช่วยได้สมัยยังมาที่ช่วยได้รถที่ไปยังมาคือโจงอสแกนยังมาคือโจเฉยๆที่เป็นยังเชื่อเขาว่ามาข้อมูลสุดแต่ยังไม่เชื่อว่ายังไงพวกผิดจริงไม่เชื่อว่ายังคือมาคือใจเย็นๆนี่คือจุดส่วนนี้แต่กูนี้แต่สันนิษฐานยังไม่เชื่อไงทำไมยังคือหน่วยงานข้อนี้สุฟลางทำไมรัฐบาลข้อนี้สุฟลางทำไมองค์กรข้อนี้สุฟลางมาคือแต่กับกูนี้แต่กับวิญญาณไม่เชื่อข้อไงปีขวานนั่นกว่าหน่วยงานจมหมายถึงมาสุฟลางว่าเป็นยาปีขวางทำไมหน่วยงานกรมป่าไม้ข้อนี้สุฟลางโดงอาจจะบางเมื่อโนอีบทุข้อนี้โนสิปีขวานโนอาลิที่อำเภอมาจ่าอาลิที่จอมาจ่ายิ่งเขตมาจ่าบ่เคยไงอันนี้ข้อมูลสู้ขวานี่ยาสันนังเขานี่โทไทยยิ่งไงโทนังยี่มันก็ชื่อมันก็เป็นหลุดซึนี่กูยาสันนังไงยิ่งอย่างนี้เฉพาะไงเธอมาสั่งว่าจมหมายถึงว่ามานาสันนังข้อนี้สุฟลางมันงามันก็จุนังยี่ใจไงเอาที่เล่นพนันยังว่าเป็นยี่เฉพาะไงโน้ผู้จัดชื่อคือมากูว่านึกข้อมูลสมัติอาจจะตัวมาเย่เฉพาะไงทีนี้ยังไม่จะคือ20เวลาคือ20เวลาแต่กว่าคือผู้ประกอบชื่อคือมากุยเฉพาะไงมาคือตัวทีนี้จานเงี้ยคือกับกูเงี้ยกับเช่นเงี้ยเป็นยังไงข้อมูลมาแต่ยาเจ้าหน้าที่เขาเงี้ยสุดสุดฝรั่งมามาคือทีนี้แต่กับตัวสอยเย่แบ่งกันเฉพาะไงมาคือทีนี้ยิ่งเช่นก็ที่การที่ว่ามันจะคืออ้างว่าจีบว่ามาเจมาทุกอย่างไม่ยาเจ้าหน้าที่ส่งมันจะคือกว่ายาเขียวข้อกระมาสแกนยี่งอยาอีไลกระมาจุดพายยี่ปีเพื่อมาโจงอไว้ข้อมูลสูงฟ้ามาคือโจงเฉพาะไงมาคือจุดเนี้ยจามุจ้าไม่ใช่เฉพาะไงมาใส่เหี่ยวนิ้วมันจะคือกลุ่มมิชาชีแก๊งคอร์เซนเตอร์หลักส่วนมาค้าซุปเปอร์คือส่วนคือตำรวจคือการยาคืองอยามือที่บุมาคือถั่วเย่บุบุมาคือถั่วเย่คือมีอะไรเฉพาะบ่ที่เป็นยามาคือจามุจ้าไม่ใช่ไงปีว่าน่าจะไม่สุฟลามังนุโทรศัพท์คนนี้ข้อความสุฟลาเงินเนี่ยผู้โชคดีหรืองเนี่ยลูกค้าดีเด่นง่ามาสาธนาคารให้ในผู้บอกผู้เปิงหรืองอีชีหมดเลยหรืองกูเลยที่เลี้ยงยังไงนี่ได้ข้ามาเลยเกิดเสียงบางทีก็ตัวเนี่ยคืออาจจะบางวันยาอีลินสุฟลาไงนี่เดี๋ยวนี้คือรถเบียมาสมัยยามาหรืองคนนี้ใช้สียังไม่ยังไงอีข้อมูลสวมมาสแกนยามอีค่าธัญเบอร์เบอร์จะว่าเบอร์มันก็ถ่ายเย่งเฉพาะงานมาคือจำงานที่ถึงมันก็ไม่ยังคือเอามาใส่เนี่ยที่ช่วงสถานการณ์ก็หลักที่รัฐบาลก็เนี่ยเงินดิจิทัลไงที่มัวมาเกือบมันเนี่ยที่ได้บรรยากาศไงที่บรรยากาศที่กลุ่มมิชาชีพว่าคือเรียกว่าสถานการณ์เรื่องไงล่าสุดมารัฐบาลก็เนี่ยระบบดิจิทัลก็เนี่ยผู้บัตรถึงมุมบัตรเจ้ามาไงทำไมแต่ละเนี่ยว่าคือลายเฉพาะไงงานนี้เจ้าหน้าที่รัฐบาลกระทรวงการคลังไม่ยังไงหน่วยงานโนได้สิทธิ์ระบบดิจิทัล1 บาทว่างงไม่ยังไงนี่แหละว่ายิ่งเรียกว่ายิ่งดูเนี่ยคือยิงยังยิ่งไม่ถึงไงที่มาคือจวงทำไมคือว่าที่มันจะคือเมียชิมไม่เคยคนเนี่ยประกาศว่าว่าจะทำไงเมื่อสัญญาโทรศัพท์คนนี้คือข้อความขึ้นอยู่แล้วงนี้เธอกระทรวงการคลังรัฐบาลทับว่าจ่าสูมีสูเมื่อสัญญานาทีหิมาระบบดิจิทัลผู้บัตรที่มุบางกามานาสวัสดีว่าอาจจะเป็นทางยินดีนี่คือยิงยายิงเนี่ยเหมือนนี่มาคือบุกเกอร์ไม่ใช่ไงอีข้อมูลสุฟลาไม่ไงปีที่มาคือจัวเฉพาะไงมาสาธุสาวคนได้ไงมาคือข่าวคืออย่างตัวอย่างอาจจะเป็นนั่นแหละถึงมาที่เดประกาศแจ้งเตือนถึงมาที่เดซึ่งจริงช่องปีว่ามาเลเซียสุฟลาคือมาซื้อเป็นยังคืออาจจะตัวทางยินดีถ้ารถทะเบียนโซเชียลสแกนเยอะคือถ่ายเยอะเฉพาะไงมาสาเป็นคือกลุ่มมิชาชีไงหลักส่วนมาคาโซก็จะส่งขึ้นมีเฉพาะไงมาสาเป็นคือส่วนรัฐบาลคือก็ยังที่เดประกาศการย้ายจากงานก็คือประชาชนแล้วคือประชาชนที่เดถึงนี้นึงที่เดประกาศแจ้งเตือนที่เดจะงงมาคือเนี่ย
做伢子么做不小黄啊ที่บ้าน我们伢啊我说的是么啥么瓜的话跟那个他们过那个伢是我的话不花去的黄啊世界
ชาวเขาว่ามันแล้วปีกันมันก็ยังไงที่ยาถูกฝรั่งอังกฤษอันที่มาว่าจะยังรู้ตัวเราเป็นจังไงชาวเขาว่าที่ยานักวิจัยมั่วส่วนนักศึกษามีจะกูได้ช่วยไงมาสิ่งนี้เอามาเพียงนั้นจะกูมาเรียนจะกูได้ช่วยส่วนสิ่งฝรั่งมันไงมี自我扩自主ฝรั่งอันที่มาส่วนที่ได้ช่วยมาดูชาวเขาว่าเราช่วยกูจะเหมือนแบบชุบปั้นบางไงมาชิมมาหาไอ้ที่คือออกกำลังกายใช้ที่ดูยามันไงไอ้ที่มันงูเป็นยายี่ฟูที่มีว่า
一些马天米我马来抓嘛，我夏天温度我干嘛个地用我本呀为荷蒙我干嘛我本呀是别把些呀马来安天马来搞大了，马来天马我觉得我可么住，马木啷啊，安尼本来嘛个里头，要本呀小伙娃嘛，马来天马一无一米我个里起嘛是我本呀我干嘛个也嘛起嘛，安天我本呀哈啥的变啊，马来本呀嘛你嘛是那小伙娃，阿么的吃了出一无一米我马来个里说面。俺这买的是我和的是小伙娃，俺小伙我俺们三年啊屋里说个呢，连着就着他们和面子装哎，我那的便宜些了嘛。啊屋里说个呢，俺那点出门没都没地天呢哎，一煮一出呢嘛面，我煮这装哎，俺们上我半年一煮一出他们和面浪哎。啊，是白了出和的把不多的把的不拉，不拉我半年小伙娃没啥被呢。啊是做个装哎，的话每年一做什么呀？没得嘛打手个做，啊没得嘛打手做，哎，一边嘛瑜伽嘛合做，啊这个，啊他妈这个我们家小伙娃，我那天是被影响哎，出门，别嘛呀，俺们说人年头面拉对呀，嘛民族做怎么的？俺们啥那天做嘛一热别多一嘛哎，别多一嘛一做的是鱼，俺们做了，别嘛，嘛我们家小伙娃的话，啊屋里说呢做别呢，你出门没都没地了呢。做怕别人一做嘛皮的呢，那土货嘛种哎，俺们上别人一做他妈皮的比呀，他妈的做皮哦，俺们人一提做么，那别人那土货，那土出来比呀，该是讲说你嘛少，比没钱人哎，过来嘛打地图嘛拿起子嘛，咱那我管没打吃茶嘞。啊，这个不可能呢，是觉得这些你们三个，他们呀，人家起初啊，起初了嘛，差别啊嘛孬，啊嘛来弄土地啊，嘛来土地啊，啊嘛来种木啊，一种木来种木旺，种木嘛马地嘛比地嘛白个我最人家嘛死，当然，老春年嘛一死的你嘛比嘛呀，我们呀啊可错个耶，他们呀嘛是死的和人家人家来做比的人家，人家么啥，你在街上扎到的嘛，人家来种木个，啊嘛和。嘛俺们啥人家就木嘛装，啊是边人家他妈一里的就要出门死的嘛比我这年一嘛死我这年一怎么过啊我那出门的一句嘛下大了，也对我们年以后嘛脏一句了嘛脏哎这个，对我这年小伙我和阿妈是死的我们家那阿妈人家抓阿妈你把你嘛抓边家就做比嘛的人哎，你在那出门嘛咪。嘛咱们的我这年里皮的嘛呀，对我们家嘛个皮的这个啊，里屋里说哈都我们家就是咱们的人哎，啊这边我们家啊天天和啊我小伙那个比妈妈和天天做我啊小伙啊，啊这边和啊我วิทยุ欢迎那家说他来说欢迎对说那说那个啊คือบ่ม小伙那个比话我历史สอบถามใช่历史เพิ่มเติมนี่ใช่ป่ะเฮงอ่ะถ้าติดต่ออยู่ช่องอ่ะที่นี่คือผมกว่าป่ะคือมีจะไม่ใช่จังป่ะคือเดี๋ยวเราช่องอ่ะที่เป็นอย่างจ้าที่หมดแล้วนี่มั่วควายนี่สามมั่วที่ขวามั่วหลายควายเสียขวาที่ป่ะคือนี่เนี่ยยังไงนั่นละปีมามาคือที่เราจองว่าเสียขวาวันนั้นน่าสุดที่ว่าเลยที่ว่าได้คือบ่มงขวาสวัสดีครับ
的你是天下错过我发誓铁过我谢谢你生你我和我撒茄子花一朵花来花发花也难忘来月的你是我那边撒茄子花一朵花来花呀花朵花来月的谢谢你们你我和子花来月你撒花来月的猫三呀子我别拿我的手来花的猫三呀子来月的猫三呀子谢谢你们你和三年我的多也别走老三年也的苗多钱了你是我我的反应许多别在那发现前面多点了谢谢你生多天发花你是我我的在路上不管我多点路路要管我也讲我们呀
ที่นี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 วาระแรกวงเงิน 3,786,000 ล้านบาทด้วยคะแนน322เสียงต่อ158เสียงตำรวจเริ่มโครงการถนนปลอดภัยทั่วประเทศวันนี้โดยจะบังคับใช้กฎหมายจราจรเข้มงวดกลุ่มติดอาวุธฮามาสต้องการแก้ไขข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราวในฉนวนกาซาของผู้แทนพิเศษสหรัฐศึกแบดมินตันเวิลด์ทัวร์สิงคโปร์โอเพ่น 2025 กุลวุฒิ วิทิสารผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศชายเดี่ยวพร้อมขึ้นเป็นมือหนึ่งโลกต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2568 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 มิถุนายน 2568 และเปิดให้ลงนามถวายพระพรที่พระบรมมหาราชวังวันที่ 3 มิถุนายน เวลา 8:30 น.ถึง 12:00 น.และเนื่องในโอกาสสำคัญนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 มิถุนายน 2568 สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Storeที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 วาระแรกวงเงิน 3,786,000 ล้านบาทด้วยคะแนน322เสียงต่อ158เสียงและตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน73คนกำหนดแปรยติใน30วันและนัดประชุมครั้งแรกในวันที่ 9 มิถุนายนนี้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญเป็นพิเศษเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 วงเงิน 3,786,000 ล้านบาทวาระที่ 1 วันนี้เสร็จสิ้นลงแล้วโดยที่ประชุมมีมติรับหลักการด้วยคะแนน322เสียงต่อ158เสียงซึ่งภาพรวมตลอด4วันที่ผ่านมาฝ่ายค้านและรัฐบาลต่างสลับกันขึ้นอภิปรายถึงความสำคัญของการใช้งบประมาณที่จำเป็นและเร่งด่วนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจการรับมือกับการกีดกันทางการค้าของสหรัฐการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมการส่งเสริมแรงงานการพัฒนาสาธารณสุขของประเทศโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวในนามของรัฐบาลขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ได้ร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่างบที่เสนอไปจะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้รัฐบาลมุ่งมั่นตั้งใจใช้งบประมาณเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามที่ได้แถลงนโยบายไว้ต่อรัฐสภาโดยคำนึงถึงการจัดลำดับความสำคัญของงบประมาณเพื่อรองรับปัญหาเร่งด่วนเสริมสร้างศักยภาพทุนมนุษย์พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนการขับเคลื่อนพัฒนาตามแนวยุทธศาสตร์ของชาติอย่างต่อเนื่องตลอดจนมุ่งเน้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทุกมิติสร้างโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงทรัพยากรรวมถึงมุ่งเน้นการรักษาวินัยการเงินการคลังของประเทศให้เป็นไปตามกรอบกฎหมายการเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะในการที่จะกำหนดทิศทางหรือว่าหาข้อสรุปอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นคำตอบที่ชัดเจนได้ในวันนี้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันมั่นใจค่ะรัฐบาลจะทุ่มเทแรงกายแรงใจทำนโยบายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจให้สำเร็จเป็นรูปธรรมแล้วก็จะใช้เม็ดเงินจากพระราชบัญญัติงบประมาณชุดนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนค่ะมุ่งเน้นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราจะสามารถทำให้ประเทศผ่านวิกฤตไปได้เห็นผลสำเร็จร่วมกันได้แน่นอนค่ะทั้งนี้หลังตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 จำนวน 73 คนแล้วที่ประชุมเสนอแปรยติภายใน 30 วันและนัดประชุมครั้งแรกวันที่ 9 มิถุนายนเวลา 13 นาฬิกาปฏิพล สัทธพรหมมารายงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไทยหารือทวิภาคีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสิงคโปร์เนเธอร์แลนด์สวีเดนและวุฒิสมาชิกสหรัฐในการประชุมด้านความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่22ณสาธารณรัฐสิงคโปร์นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งอยู่ในห่วงการเข้าร่วมประชุมด้านความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก IISS Shangri-La Dialogue ครั้งที่22ณสาธารณรัฐสิงคโปร์หารือทวิภาคีกับนายชาญชุนสิงห์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสาธารณรัฐสิงคโปร์เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคงและความร่วมมือในมิติต่างๆระหว่าง2ประเทศโดยทั้ง2ฝ่ายได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในประเด็นสำคัญรวมถึงการฝึกคอปาโก 2025 การพัฒนาสนามบินน้ำพองให้เป็นศูนย์ฝึกด้านการบินและอวกาศร่วมกับกองทัพอากาศสิงคโปร์และหวังว่า2ประเทศจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นในกรอบทวิภาคีและพหุภาคีเพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาคอย่างยั่งยืนส่วนการหารือทวิภาคีกับนายรูเบน เบรคเคิลมันส์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนเธอร์แลนด์ซึ่งไทยพร้อมร่วมมือขับเคลื่อนวาระสำคัญต่างๆเพื่อรับมือกับความท้าทายที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาครวมถึงให้การสนับสนุนแนวทางของเนเธอร์แลนด์ในการเสริมสร้างเสถียรภาพทางทะเลและความมั่นคงทางไซเบอร์และการหารือทวิภาคีกับนายพาวโจนสันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสวีเดนผลักดันการจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมไทยสวีเดน 2025-2028 และความร่วมมือในโครงการจัดหาอากาศยานกริปเพนและอาวุธระบบต่างๆสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและแนวโน้มความร่วมมือที่เติบโตอย่างมั่นคงระหว่าง2ประเทศโอกาสนี้ได้ร่วมหารือทวิภาคีกับนางแทมมี่ดักเวิร์ธและนายพีท ริกเกตวุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกาและคณะเพื่อกระชับความสัมพันธ์และหารือในประเด็นต่างๆตลอดจนความร่วมมือในการจัดการประชุมผู้บัญชาการทหารสูงสุดในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนสิงหาคม 2568 ปริญญวิทย์ เปลี่ยนสมบูรณ์รายงานรัฐบาลยืนยันไม่มีการสั่งปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาตามที่มีกระแสข่าวขออย่านำมาเป็นประเด็นปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ติดตามและรับรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจากฝ่ายความมั่นคงและผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกหน่วยยืนยันว่าไม่มีการสั่งปิดด่านพรมแดนไทยกัมพูชาทุกด่านตามกระแสข่าวทั้งนี้สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในทุกด่านยังมีการค้าขายตามปกติทั้งคนไทยและกัมพูชาผ่านข้ามแดนไปมาในการประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวันการส่งออกสินค้าผ่านแดนจากไทยไปกัมพูชาดำเนินการตามปกติทั้งนี้มีคนบางกลุ่มพยายามยุยงปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศซึ่งไม่เป็นผลดีกับประชาชนคนไทยกว่า70 ล้านคนยืนยันการค้าชายแดนคึกคักในช่วงวันหยุดยาวขอประชาชนอย่าเป็นกังวลอย่าหลงเชื่อหรือส่งต่อข้อความในออนไลน์รัฐบาลเชิญชวนประชาชนรับฟังรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารหลังเคารพธงชาติเช้าวันนี้ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะจัดรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารขอเชิญชวนรับฟังมุมมองจากนายกรัฐมนตรีเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3ที่เลื่อนออกไปก่อนเพื่อให้สอดคล้องกับข้อจำกัดเชิงเศรษฐกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจในการใช้งบประมาณ 157,000 ล้านบาทของปีงบประมาณ 2568ที่จัดสรรเพื่อการลงทุนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกมิติในโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศทั้งการจัดการน้ำการพัฒนาเส้นทางคมนาคมและการปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยสวยงามและดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นเพื่อวางรากฐานเศรษฐกิจที่แข็งแรงและยั่งยืนความคืบหน้าของโอกาสในการจัดการแข่งขันรถยนต์สูตร1 Formula 1 หรือ F1 ในประเทศไทยและความสำเร็จของประเทศไทยในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ประเทศมาเลเซียขอเชิญชวนรับชมและรับฟังประเด็นสำคัญต่างๆโดยตรงจากนายกรัฐมนตรีในรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารได้ในวันนี้เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ NBT 2 HD ช่อง 9 MCOT HD เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 10 นาฬิกาและวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศปรินาถ ขวัญแสนสุขรายงานตำรวจเริ่มโครงการถนนปลอดภัยทั่วประเทศวันนี้โดยจะบังคับใช้กฎหมายจราจรเข้มงวดโดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัย 100%
พลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ผู้บัญชาการการศึกษาในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจรศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ทุกหน่วยจัดทำโครงการถนนปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและสร้างความปลอดภัยทางถนนเพื่อให้การบริหารงานจราจรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพโดยกำหนดระยะเวลาช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้โดยให้กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดทุกพื้นที่พิจารณาเลือกถนนสายสำคัญในพื้นที่ถนนที่มีการฝ่าฝืนกฎจราจรจำนวนมากถนนที่มีอุบัติเหตุในเส้นทางบ่อยครั้งถนนที่มีที่ตั้งสถานศึกษาอยู่หลายแห่งอย่างน้อยจังหวัดละ1เส้นทางเพื่อรณรงค์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องปฏิบัติตามกฎหมายจราจรทุกมิติโดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถจักรยานยนต์ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย 100% เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัยในการสัญจรเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบอร์ดสปสช.เตรียมหารือถึงแนวทางการตรวจสอบประสิทธิภาพของการใช้จ่ายงบประมาณวันที่ 4 มิถุนายนนี้นายแพทย์เจเด็ดธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกล่าวถึงกรณีนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบอร์ดสปสช.ได้มีหนังสือสั่งการถึงเลขาธิการสปสช.ให้ตรวจสอบทางการเงินกองทุนบัตรทองว่าสปสช.เตรียมดำเนินการเร่งด่วนโดยจะนำเข้าหารือเป็นวาระพิเศษของการประชุมบอร์ดสปสช.วันที่ 4 มิถุนายน 2568 นี้ซึ่งจะมีการหารือในประเด็นต่างๆที่ครอบคลุมตั้งแต่การตรวจสอบทางการเงินและการบริหารจัดการไปจนถึงการตรวจสอบประสิทธิภาพของการใช้จ่ายงบประมาณของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบการจ่ายการบันทึกบัญชีตามมาตรฐานทางบัญชีต่างๆเพื่อการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอย่างมีธรรมาภิบาลต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ารัฐบาลเดินหน้ากระตุ้นท่องเที่ยวฤดูฝนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการเมืองน่าเที่ยว Year of Celebration ชวนคนไทยออกเดินทางสัมผัสเสน่ห์55 จังหวัดทั่วประเทศแคมเปญนี้จัดขึ้นในเดือนมิถุนายนจนถึงกันยายน 2568 พร้อมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่หลากหลายเน้นตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และกลุ่มที่ชอบท่องเที่ยวแบบมีสไตล์เช่นท่องเที่ยวเชิงสุขภาพท่องเที่ยวเชิงกีฬาท่องเที่ยวทางเรือและการท่องเที่ยวแนวใหม่อื่นๆโดยผู้ที่สนใจสามารถรับสิทธิพิเศษได้มากมายอาทิส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินของรางวัลจากแพลตฟอร์มท่องเที่ยวชั้นนำและโปรโมชั่นที่พักทั่วประเทศรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ www.meungnathiew2568.com สื่อสารภารกิจรัฐบาลกับดิฉันสศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้ความสำคัญกับเยาวชนซึ่งจะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาแห่งอนาคตจากพระบรมราโชบายด้านการศึกษา4ประการที่ระบุไว้ว่าเด็กต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตมั่นคงเปี่ยมคุณธรรมมีอาชีพและเป็นพลเมืองดีของสังคมเพราะทุกก้าวของเยาวชนคือก้าวที่นำพาชาติสู่ความมั่นคงคำว่าโอกาสเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องสร้างให้กับพี่น้องประชาชนให้ทุกคนเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมมาร่วมฟังโอกาสนโยบายวิสัยทัศน์และเบื้องหลังการทำงานจากทำเนียบรัฐบาลส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนหลังเคารพธงชาติ 8:02 น.ถึง 8:30 น.รับฟังรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศ7:15 น.ต่อไปเสนอข่าวต่างประเทศสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มติรวุธฮามาสเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่ระบุว่าข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราวในฉนวนกาซาเป็นเวลา60วันของนายสตีฟวิทคอฟผู้แทนพิเศษประจำตะวันออกกลางของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเป็นไปในทิศทางเชิงบวก
อย่างไรก็ตามกลุ่มฮามาสกำลังหาทางแก้ไขข้อเสนอดังกล่าวแต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขกลุ่มฮามาสยังยืนยันว่ายินดีที่จะปล่อยตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่10คนและส่งมอบร่างตัวประกันที่เสียชีวิต18ศพเพื่อแลกเปลี่ยนกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำของอิสราเอลพร้อมเรียกร้องให้อิสราเอลยุติการทำสงครามในฉนวนกาซาและถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ดังกล่าวสำนักข่าว ABC News รายงานโดยอ้างแถลงการของทางการยูเครนที่ระบุว่ากองทัพรัสเซียใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนจำนวน109ลำและยิงขีปนาวุธจำนวน5ลูกโจมตีในหลายพื้นที่ของยูเครนอาทิแคว้นซาปอริเซียแคว้นเคอร์ซอนแคว้นซูมีและแคว้นโดเนสเมื่อวันที่31พฤษภาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย10คนและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก33คนด้านกระทรวงกลาโหมรัสเซียอ้างว่ากองทัพรัสเซียสามารถยึดหมู่บ้านในแคว้นโดเนสและแคว้นซูมีได้สำเร็จขณะเดียวกันทางการยูเครนสั่งการให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน11แห่งที่แคว้นซูมีอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าวแล้วหลายประเทศในเอเชียต่างแสดงความกังวลเกี่ยวกับมาตรการภาษีศุลกากรของสหรัฐโดยในการกิมยองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของสิงคโปร์เรียกร้องให้ประเทศต่างๆในเอเชียร่วมมือกันแก้ไขปัญหาทางการค้าที่เกิดจากมาตรการดังกล่าวและเน้นย้ำถึงความสำคัญของการขยายความร่วมมือผ่านสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนและความตกลงการค้าเสรีของหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือ CPTPP โดยเฉพาะในด้านการค้าและอุตสาหกรรมด้านในเหงียนจีดุงรองนายกรัฐมนตรีเวียดนามระบุว่ามาตรการภาษีศุลกากรของสหรัฐกำลังส่งผลกระทบต่อการส่งออกและการลงทุนของเวียดนามขณะที่นายมหาธีโมฮัมหมัดอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียยืนยันว่ามาตรการดังกล่าวอาจส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจสหรัฐสำนักข่าวซินหัวรายงานโดยอ้างแถลงการของนายฮาดีรอมัดฮัตจามิสตาโฆษกสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำจังหวัดชวาตะวันตกของอินโดนีเซียเมื่อวานนี้ที่ระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุดินโคลนถล่มที่เหมืองหินแห่งหนึ่งในเขตซีเรบอนของจังหวัดชวาตะวันตกเมื่อวันที่30 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย14คนและยังมีผู้สูญหายอีก11คนด้านเจ้าหน้าที่ทางการท้องถิ่นจังหวัดชวาตะวันตกเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเคยปิดล้อมเหมืองแห่งนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากการดำเนินงานของเหมืองแห่งนี้ไม่ตรงตามมาตรฐานความปลอดภัยขณะเดียวกันนายเดดี้มุนยาดีผู้ว่าการจังหวัดชวาตะวันตกสั่งปิดเหมืองดังกล่าวอย่างถาวรแล้วต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะการแข่งขันแบดมินตัน World Tour Super 750 สิงคโปร์โอเพ่น 2025 ที่ประเทศสิงคโปร์ในรอบรองชนะเลิศคู่ผสมเดชาพล ภัววรานุเคราะห์กับสุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับ8ของโลกช่วยกันตบเอาชนะเย่หงเหวยกับนิโคลกอนซาเลสชานคู่มืออันดับ21ของโลกจากไต้หวัน2-0เกม 21-12 21-12 เดชาพลกับสุพิศราผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศลุ้นแชมป์ที่5ของทั้งคู่และเป็นแชมป์ที่3ของปีนี้โดยเข้าไปเจอกับตังชุนมานกับเซยิงซวดคู่มืออันดับ2ของโลกจากฮ่องกงส่วนชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศวิลกุลวุฒิวิทิสารมืออันดับ2ของโลกโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตบชนะหลินชุนยี่มืออันดับ19ของโลกจากไต้หวัน2-0เกม 21-11 25-23 มันเข้าไปชิงชนะเลิศกับลู่กวางซูมืออันดับ15ของโลกจากจีนซึ่งการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทำให้กุลวุฒิมีคะแนนสะสมขึ้นเป็นมือ1ของโลกอย่างไม่เป็นทางการศึกกรีฑาชิงแชมป์เอเชียครั้งที่26ที่เมืองกูมิประเทศเกาหลีใต้ในการแข่งขันวิ่งผลัด4คูณ100 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศทีมวิ่งผลัดชายทีมชาติไทยประกอบด้วยไม้1ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดมต่อด้วยธวัชชัยหีมเอียดชยุทธคงประสิทธิ์และไม้สุดท้ายภูริพลบุญสอนวิ่งส่งต่อไม้กันได้อย่างยอดเยี่ยมเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ2ด้วยเวลา 38.78 วินาทีคว้าเหรียญเงินมาครองเหรียญทองเป็นของเกาหลีใต้ 38.49 วินาทีด้านทีมหญิงของไทยประกอบด้วยไม้1จิราพัฒน์ขานอ่อนตาสุภานิชภูลเกิดสุการดาเพชรรักษาและไม้4อธิชาเพชรกุลเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ3ด้วยเวลา 44.26 วินาทีคว้าเหรียญทองแดงมาครองส่วนเหรียญทองเป็นของจีน 43.28 วินาทีศึกมวยไทยโลกซีเนียร์เวิลด์แชมเปี้ยนชิพ 2024 ที่เมืองอันตัญญาประเทศตุรกีในรอบรองชนะเลิศ
รุ่น54กิโลกรัมชายธงชัยหัวนอกหรือเขี้ยวพระรานชัยแพ้คะแนนสารวัตรอีซาเยฟจากรัสเซีย27-30ได้เหรียญทองแดงส่วนรุ่น 63.5 กิโลกรัมชายอับดุลมาเล็กทิ้งน้ำรอบหรือธนูเพชรวอสังประภัยในจังหวะฝีมือเอาชนะคะแนนรุสตัมยูดูซอฟจากรัสเซีย29-28ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จขณะที่รุ่น48กิโลกรัมหญิงกุรนัทอ่อนอกหรือน้องนุกมกชชัยภูมิแพ้คะแนนโอก้านาอุมกีนาจากรัสเซียไปอย่างไม่น่าเชื่อ28-29พลาดเข้าชิงไปอย่างน่าเสียดายและรุ่น51กิโลกรัมชายฉลองชัยมีนินดีหรือเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองเน้นออกแข้งซ้ายสลับขวาดักเตะทำแต้มเอาชนะคะแนนอาลิมคัสบูราตอฟจากรัสเซีย29-28มันก็ไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จทำให้รายการนี้มี3นักชกไทยที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยก่อนหน้านี้ชูศักดิ์จิตใจดีในรุ่น60กิโลกรัมชายไปรอชิงอยู่ก่อนแล้วพิจิตรกาญจนกุลรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬและนครพนมอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและกระบี่อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 0:18 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร68เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 6:13 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง80เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:41 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:42 นาที1 นาทีกับกปท.ป้ายทะเบียนรถที่ถูกต้องตามกฎหมายออกโดยกรมการขนส่งทางบกสามารถสังเกตได้จากตัวย่อนูนขอไข่สอเสือที่มุมด้านล่างขวาต้องมีลายน้ำตราเครื่องหมายราชการกรมการขนส่งทางบกหรือรูปมาตุลีเทพบุตรขับรถเทียมม้าปรากฏในแผ่นป้ายทะเบียนรถลักษณะของสีแผ่นป้ายทะเบียนจะมีความสดสะท้อนแสงตัวหนังสือหมวดอักษรตัวเลขมีความคมชัดและจะต้องตรงกันกับสมุดคู่มือจดทะเบียนรถในส่วนของป้ายแดงแต่ละบริษัทตัวแทนจำหน่ายรถจะมีหมวดและหมายเลขป้ายแดงหมุนเวียนต้องใช้คู่กับสมุดคู่มือประจำรถและใบอนุญาตให้ใช้รถด้วยโดยผู้ใช้รถป้ายแดงต้องจดบันทึกข้อมูลการใช้รถลงในสมุดคู่มือประจำรถ
ข้อมูลดังกล่าวได้แก่ชื่อนามสกุลผู้ขับรถชื่อชนิดรถหมายเลขตัวรถหมายเลขเครื่องยนต์ความประสงค์ในการขับรถยนต์วันเดือนปีและระยะเวลาที่นำรถออกไปใช้สำหรับผู้ซื้อรถป้ายแดงต้องตรวจสอบจำนวนวันการใช้รถขณะติดป้ายแดงต้องไม่เกิน30วันนับจากวันรับรถค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าพระบทพระบทเขียนพอพานรอเรือสระอะบอใบไม้ตอปะตักหมายถึงแผ่นผ้าหรือผืนผ้าที่เขียนภาพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือภาพเรื่องราวของพระพุทธเจ้าแผ่นผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าพับขอบบนและขอบล่างไว้เป็นที่สอดไม้เพื่อใช้แขวนนิยมแขวนประดับในโบสถ์ศาลาการประเรียนเป็นต้นภาพที่ปรากฏอยู่บนผืนผ้านี้จัดเป็นงานจิตรกรรมประเภทหนึ่งในบรรดาพุทธศิลปกรรมประเภทต่างๆพระบทเก่าที่สุดขุดพบในกรุพระเจดีย์วัดดอกเงินอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระบทขนาดใหญ่มีขนาดกว้าง180เซนติเมตรยาว340เซนติเมตรนักโบราณคดีกรมศิลปากรสันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุราวพุทธศตวรรษที่21ถึง22ผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนการดูดซึมพิษสารตะกั่วจากระบบทางเดินอาหาร70%ถึง 85% ของตะกั่วที่เข้าสู่ร่างกายคนปกติมาจากอาหารโดยเฉลี่ยผู้ใหญ่สามารถดูดซึมตะกั่วจากอาหารได้ประมาณ10%ของปริมาณตะกั่วในอาหารและเด็กสามารถดูดซึมได้มากถึง40%ถึง 50% ของปริมาณตะกั่วในอาหารตะกั่วที่เข้าไปกับอาหารจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดที่ลำไส้เล็กส่วนต้นจากลำไส้เล็กจะเข้าสู่ตับโดยผ่านทางเส้นเลือดดำใหญ่เข้าสู่กระแสเลือดขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่นอายุและภาวะโภชนาการและภาวะที่ท้องว่างจะทำให้ตะกั่วถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook, YouTube, Line และ Instagram @ สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่ 2ขอเชิญติดตามรับฟังการวิเคราะห์ความสัมพันธ์และวัฒนธรรมของประเทศอินเดียที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยโดยคุณวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะความรู้ในตัวบทกฎหมายก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ทุกคนก็จำเป็นต้องสำนึกตระหนักด้วยว่าการใช้กฎหมายเพื่อพดุงรักษาความยุติธรรมให้ได้แท้จริงนั้นต้องใช้ถูกต้องเหมาะสมตามเหตุตามผลตามความเป็นจริงโดยไม่สวนทางกับศีลธรรมจริยธรรมมนุษยธรรมพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกนิกาแก้วสายบรรณาธิการข่าวคณิษฐายิ้มดีและพิญโยรุ่งสมัยอ่านอยากจ้างแรงงานต่างด้าวต้องจ้างให้ถูกกฎหมายนายจ้างและสถานประกอบการต้องจ้างแรงงานด้วยการนำเข้าแรงงานผ่านระบบ MOU และกระบวนการตามที่กรมการจัดหางานกำหนดหากจ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายมีโทษทั้งจำทั้งปรับและหากทำผิดซ้ำห้ามจ้างแรงงานต่างด้าวอีก3ปีสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร1506กด2หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร1694รวมสร้างรอยยิ้มเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน โอกาสก้าวสู่เส้นทางศิลปินกลับมาอีกครั้งพร้อมปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่รวมการประกวดร้องเพลงไทยอมตะร่วมสมัยทั้งเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงไว้ในเวทีเดียวกันกับโครงการเยาวชนสืบสานเพลงรักไทยโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซีซั่น 2 เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มิถุนายน 2568 ชิงถ้วยพระราชทานและรางวัลกว่า100,000 บาทติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เยาวชนสืบสานรักเพลงไทยกลับมารับฟังข่าวในช่วงที่2ครับจะได้ฟังครับช่วงสร้างบ้านแปลงเมืองโดยคุณวิกรมกรมดิษฐ์ในวันนี้จะได้วิเคราะห์เกี่ยวกับความสัมพันธ์และวัฒนธรรมของประเทศอินเดียที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยขอเชิญติดตามรับฟังครับสร้างบ้านแปลงเมืองโดยวิกรมกรมดิษฐ์สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
รายการสร้างบ้านแปลงเมืองของเราอยากจะไปคุยกันถึงประเทศอินเดียและก็ปากีสถานนะครับแต่ก่อนอื่นเราก็อยากจะคุยถึงเรื่องอินเดียก่อนว่าอินเดียนั้นเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเยอะเหลือเกินคนไทยนั้นได้รับวัฒนธรรมจากอินเดียในเรื่องของพุทธศาสนามาอย่างลึกซึ้งมาอย่างยาวนานไม่ต้องไกลไปไหนแล้วครับผมเองนั้นก็เป็นคนที่ได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนาอย่างมากก็เริ่มมาจากที่ในอดีตนั้นผมเคยเรียนอยู่ในโรงเรียนวัดก็มีโบสถ์ที่เรานั้นต้องไปสวดมนต์นะครับในวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงก่อนจะกลับบ้านทุกคนก็ต้องไปสวดมนต์ในโบสถ์ผลนั้นสวดมนต์ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งปัจจุบันนั้นในงานศพบทสวดแต่ละบทนั้นก็เคยได้สวดมาตั้งแต่เด็กละฉะนั้นเราได้รับอิทธิพลจากการที่เรานับถือพุทธศาสนาจนนำไปสู่การใช้ชื่อตั้งชื่อต่างๆนั้นก็กลายเป็นชื่ออินเดียหมดเลยเพราะเป็นภาษาสันสกฤตวิกรมเป็นชื่อแขกชัดๆนะครับแล้วก็เรานั้นก็ได้รับอิทธิพลจากอินเดียไม่ว่าจะเป็นทั้งความคิดเรื่องของชื่อนามสกุลอาหารการกินการแต่งตัวล้วนได้มาจากอินเดียเพราะว่าชาวอินเดียนั้นเมื่อประมาณสัก800 กว่าปีที่แล้วก็ได้มีการส่งพวกเทวทูตซึ่งก็มาเผยแผ่พุทธศาสนาที่จริงพระเจ้าอโศกมหาราชตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วนั้นก็ได้มีการส่งนะครับเทวทูตเป็นผู้ที่จะมาเจริญสัมพันธไมตรีในเรื่องของนะฮะพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกับพวกฝรั่งก็มีการส่งบาทหลวงต่างๆมาตั้งนะฮะทางด้านโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็โบสถ์เพื่อเผยแพร่ศาสนาเช่นกันอินเดียใกล้ชิดกับเราก็เพราะว่าเกี่ยวกับพุทธศาสนาอินเดียนั้นใหญ่มากและมุสลิมนั้นก็เข้าไปมีอิทธิพลในอินเดียจนกระทั่งเกิดเป็นทัชมาฮาลกันขึ้นมาแต่แน่นอนครับประชากรของในอินเดียทั้งหมดนั้นมีประมาณสัก 15% เป็นเรียกว่าชาวมุสลิมและหลังจากที่อังกฤษได้ให้เอกราชกับอินเดียก็ปล่อยให้อินเดียนั้นเป็นผู้ที่บริหารประเทศในช่วงที่เกิดการบริหารประเทศก็มีการขัดแย้งระหว่างชาวมุสลิมกับฮินดูซึ่งก็นำไปสู่ความเรียกว่าขัดแย้งจนกระทั่งนำไปสู่การเสียชีวิตกันเป็นหลักแสนคนเลยทีเดียวปี 1947 นั้นเป็นช่วงที่สร้างความเรียกว่าระส่ำระสายให้กับชาวอินเดียที่พูดภาษาเบงกาลีนะครับกับภาษาอูรดูซึ่งก็ทำให้มีความคิดทางด้านการปกครองนั้นต่างกันฉะนั้นอินเดียก็มีการแยกนะครับตัวเองออกจากกันก็คือมีปากีสถานตะวันตกแล้วก็ปากีสถานตะวันออกซึ่งก็ตรงนั้นก็กลายเป็นปากีสถานปัจจุบันและก็บังกลาเทศซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นั้นก็นับถือมุสลิมนั่นแหละครับก็กลายเป็นการแยกตัวหลังจากที่อังกฤษนั้นนะครับให้เอกราชกับอินเดียแล้วหลังจากนั้นมาก็กลายเป็นความขัดแย้งทางด้านความคิดของชนชาติเดียวกันแต่มีภาษาที่ต่างกันแล้วก็มีความคิดที่ต่างกันโดยมีศาสนาของมุสลิมกับฮินดูนั่นเองเราต้องเข้าไปคุยกันต่อไปแล้วครับในอาทิตย์หน้าสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือรากฐานของความเป็นไทยร่วมกันสืบสานปกป้องและภาคภูมิใจในสถาบันหลักของชาติเพราะความมั่นคงของแผ่นดินเริ่มต้นจากหัวใจ
ของเราทุกคนรักชาติรักษาศาสนาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์รวมพลังความรักสร้างชาติให้ยั่งยืนท่านผู้ฟังครับสถานีตำรวจภูธรถลางจังหวัดภูเก็ตยกระดับมาตรการดูแลความปลอดภัยสร้างวินัยเด็กดีให้กับนักเรียนเน้นวินัยจราจรและไม่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าติดตามรายละเอียดจากรายงานครับทุกภาคส่วนได้ให้ความสำคัญกับการสร้างความปลอดภัยให้กับเยาวชนในทุกด้านเพื่อเสริมสร้างความพร้อมและความเข้มแข็งของการเติบโตที่มีคุณภาพสถานีตำรวจภูธรถลางจังหวัดภูเก็ตจึงเดินหน้ายกระดับมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนทางด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและการห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะในช่วงเปิดภาคเรียนที่ผู้ปกครองให้นักเรียนขับขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียนด้วยตนเองเพื่อความสะดวกในการเดินทางแต่อาจเป็นจุดเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้สถานีตำรวจภูธรถลางจึงร่วมกับสถานศึกษาในการเข้าไปกระตุ้นเตือนและสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนรู้จักกฎระเบียบวินัยจราจรและเรียนรู้หลักการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆอาทิการไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้ายาเสพติดจับกลุ่มแต่งรถซิ่งก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญในสังคมพันตำรวจเอกนิกรชูทองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรถลางเปิดเผยถึงการยกระดับมาตรการดูแลความปลอดภัยสร้างวินัยเด็กดีให้กับเด็กนักเรียนเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนโดยการเข้าไปทำกิจกรรมเสาธง5 นาทีที่นำเอาหลักความรู้การขับขี่ปลอดภัยภัยบุหรี่ไฟฟ้ายาเสพติดรวมถึงกฎหมายการกระทำผิดในประเภทที่เด็กอาจหลงผิดเข้าไปเกี่ยวข้องได้เช่นการดัดแปลงสภาพรถการไม่มีใบอนุญาตขับขี่การก่อเหตุทะเลาะวิวาทหรือการมั่วสุมรวมทั้งการเข้าไปพบปะพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ปกครองถึงภัยใกล้ตัวของเยาวชนเพื่อร่วมกันดูแลและปกป้องลูกหลานให้ห่างไกลจากภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับมาตรการในช่วงเปิดเทอมสถานีตำรวจภูธรถลางนะก็ได้กำหนดมาตรการในการลดอุบัติเหตุทางถนนเกี่ยวกับนักเรียนนะครับอันดับแรกเข้าโครงการเสาธง5 นาทีเพื่อมีการพบปะพูดคุยกับอาจารย์และก็นักเรียนเพื่อให้รับทราบเกี่ยวกับการขับขี่ที่ถูกต้องทั้งการสวมหมวกการมีใบขับขี่การไม่เว้นไม่ซิ่งนะครับแล้วก็เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่เราต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษตามนโยบายรัฐบาลนะครับอันดับ2ก็มีโอกาสก็ไปพบปะเยี่ยมเยียนผู้ปกครองซึ่งเราได้เน้นย้ำสร้างความเข้าใจผู้ปกครองในการดูแลบุตรหลานนะครับซึ่งเน้นย้ำเรื่องการขับขี่เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอุบัติเหตุนะครับซึ่งในรอบสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับในเขตอำเภอถลางเนี่ยเราไม่มีอุบัติเหตุจากการเสียชีวิตเลยซึ่งเราก็สามารถป้องกันได้ดีนะครับเราก็อยากเห็นในทุกเทศกาลเป็นการลดอุบัติเหตุซึ่งเด็กเยาวชนนะครับเป็นกำลังของชาติถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถปลูกฝังวินัยได้แต่เริ่มต้นนะครับก็ที่จะลดอุบัติเหตุได้ในระยะยาวส่วนหนึ่งเราก็จะเดินมาตรการอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อความปลอดภัยในท้องถนนและการลดอุบัติเหตุครับผมอย่างไรก็ตามการดำเนินการตามมาตรการทุกมาตรการไม่ได้มุ่งเน้นการจับกลุ่มเพื่อเอาผิดกับเด็กและเยาวชนโดยเป้าหมายสำคัญนั่นก็คือเพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนและเยาวชนและรวมถึงประชาชนทุกคนในสังคมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวปลอดภัยในทุกมิติที่ยั่งยืนนวพันธ์ พรายพันธ์ สวท.ภูเก็ตรายงาน ท่านผู้ฟังคะการลุกขึ้นมาร่วมทวงคืนแม่น้ำเวนของชมรมสตรองจันทบุรีเมื่อ3 ปีก่อนที่แม้จะยังไม่ได้บทสรุปในข้อกฎหมายและขอบเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเลนปากน้ำเวนและเขตอนุรักษ์ป่าชายเลนแต่ระหว่างที่รอความชัดเจนนั้นมีการพูดคุยหาทางออกร่วมกันช่วยลดความขัดแย้งและการรักษาสมดุลระหว่างปากท้องกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะกลางแม่น้ำเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีสมเสียรโชติสนิทรองประธานชมรมสตรองจันทบุรียังคงลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การเลี้ยงหอยนางรมอย่างใกล้ชิดพบว่ามีการรื้อถอนล่นแพหอยไม่ให้กีดขวางทางน้ำแพหอยบางส่วนเปลี่ยนจากขวดพลาสติกกลับไปสู่แพหอยไม้ไผ่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นจากเมื่อปี 2565 พื้นน้ำแห่งนี้มีข้อร้องเรียนเรื่องการรุกล้ำลำน้ำรุกผืนป่าเกิดขึ้นในฐานะรองประธานชมรมสตรองจันทบุรีจึงไม่รีรอที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งปปช.จังหวัดจันทบุรีศูนย์ดำรงธรรมศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนและสอนชนภาค2รวมแกะรอยปัญหาที่อย่างรากลึกลงสู่การพูดคุยหาทางออกร่วมกัน
ให้ทรัพยากรธรรมชาติและชาวประมงอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนรู้สึกภูมิใจนะครับภูมิใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนองค์กรนะแทนปปช.แทนชมรมสตองนะครับที่ลงมาทำตรงนี้แล้วก็มันเกิดประโยชน์มันเห็นผลกับชาวบ้านเห็นผลกับทรัพยากรธรรมชาตินะที่ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับพอใช้เวลาสักระยะหนึ่งเนี่ยครับชาวบ้านกลุ่มสมาชิกเห็นประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้วก็ร่วมกันทำอย่างจริงจังโดยเฉพาะหน่วยงานของรัฐนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมาร่วมมือกับทางชมรมสตรองแล้วก็สำนักงานปปช.ของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะครับทำให้มันเห็นผลเป็นรูปธรรมมากขึ้นทุกวันนี้มีชาวประมงอีกหลายชีวิตกัดฟันสู้ต่อปรับตัวเพื่อความอยู่รอดแม้รู้ดีถึงความเสี่ยงทั้งต้นทุนการทำโครงสร้างไม้ไผ่ราคาหอยนางรมที่ตกต่ำแต่อาชีพนี้คือหนทางเดียวที่จะต่อลมหายใจให้กับวิถีประมงของคนในพื้นที่ที่มาพร้อมกับการทำกินที่พาดทับข้อกฎหมายพื้นที่คุ้มครองตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2481และยังเป็นเขตอนุรักษ์ป่าชายเลนตามมติครม.ปี 2543การเลี้ยงหอยในเขตนี้ไม่สามารถขออนุญาตจากกรมประมงได้โดยตรงวริษฐาพุทธศรีค่ะประมงอำเภอขลุงค่ะในส่วนของพื้นที่เองก็มีการกระทบกระทั่งกันเพราะพื้นที่สาธารณะอย่างในลำคลองในอะไรเงี้ยมันจะประกอบอาชีพกันหลายเครื่องมือชาวบ้านเขาก็ยินยอมอะค่ะตรงไหนที่เลี้ยงหอยที่มันลุกล้ำมากเกินไปเขาก็ยินดีที่จะรื้อถอนออกเพื่อให้การวิ่งเรือได้สะดวกหรือเครื่องมืออื่นทำกินได้สะดวกก็ไม่มีปัญหาค่ะเราใช้วิธีพูดคุยกันมีคนคอยเป็นหูเป็นตาให้เราคอยดูให้คอยรับเรื่องให้ด้วยก็ถือว่าดีอะค่ะเราบูรณาการร่วมกันทุกๆหน่วยงานเพราะว่ากรมประมงดำเนินการเพียงลำพังก็ไม่ได้มันต้องเกี่ยวข้องกันหลายภาคส่วนทั้งกรมเจ้าท่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งการเลี้ยงหอยของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีมีพื้นที่กว่า 2,000 ไร่228 แปลง170 ไร่ยังต้องอยู่ภายใต้การติดตามอย่างใกล้ชิดของหลายหน่วยงานหลังพูดคุยหาทางออกร่วมกันเมื่อ3 ปีก่อนตั้งอยู่บนพื้นฐานของความพยายามรักษาสมดุลระหว่างปากท้องกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติรอความชัดเจนจากข้อกฎหมายขอบเขตพื้นที่ป่าเพื่ออนุรักษ์ทุกชีวิตที่ผูกติดกับแม่น้ำเวนแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงผู้คนมาอย่างยาวนานธัญลักษณ์ปรางจันทร์ สวท.จันทบุรีรายงานท่านผู้ฟังคะกรมการข้าวเตรียมจัดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 มิถุนายนนี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทยติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักของคนไทยโดยเฉพาะอาชีพชาวนาที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติรัฐบาลจึงได้กำหนดให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลรัชกาลที่ 8 เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทอดพระเนตรการทำนาที่อำเภอบางเขนและทอดพระเนตรกิจการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และทรงหว่านข้าวด้วยพระองค์เองเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ดังนั้นเพื่อรำลึกถึงความสำคัญของข้าวที่เป็นทั้งอาหารก่อให้เกิดวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวนารวมถึงสร้างความภาคภูมิใจให้กับเยาวชนที่เป็นผู้สืบทอดการปลูกข้าวในอนาคตด้วยกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงเตรียมจัดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 มิถุนายนนี้ณศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรหรือศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภายใต้แนวคิดเทคโนโลยีเกษตรกรรมก้าวหน้าส่งเสริมการทำนายุคใหม่สืบสานศิลปาชีพร่วมสมัยชาวนาไทยยั่งยืนโดยนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการวางระบบการผลิตการตลาดและการบริหารจัดการเพื่อประหยัดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนำไปสู่การสร้างความมั่นคงให้ชาวนาอย่างยั่งยืนโครงการข้าวนะครับเรามีหน้าที่นะครับภารกิจสำคัญนั่นก็คือส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนะครับในเรื่องของภาคการผลิตนะครับเริ่มต้นเลยแล้วก็เรื่องของการคัดสรรพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพแล้วก็มีความต้านทานโรคแล้วก็ทำอย่างไรให้เมล็ดพันธุ์ที่เราเตรียมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีผลผลิตต่อไร่สูง
นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นที่มาที่ไปของการจัดงานในเรื่องของเอานวัตกรรมเข้ามาเสริมพี่น้องเกษตรกรนะครับส่วนภาคประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะครับที่ทำนาก็ต้องเปิดใจนะครับรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมไว้ให้นะครับด้านนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวกล่าวว่างานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติในปีนี้จะมุ่งเน้นการถ่ายทอดนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อสนับสนุนเกษตรกรในการปรับตัวสู่การผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยมีกิจกรรมหลากหลายที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เรียนรู้และสัมผัสวิถีชีวิตชาวนาอย่างใกล้ชิดเบื้องต้นได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายเพื่อเชื่อมโยงนโยบายด้านข้าวสู่การปฏิบัติโดยให้ความสำคัญด้านการวางระบบการผลิตการตลาดและการบริหารจัดการเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนำไปสร้างความมั่นคงให้กับชาวนาอย่างยั่งยืนวันนี้เรามีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากซึ่งเป็นการลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยถ้าเราถ่ายทอดเทคโนโลยีให้มันนั้นแล้วให้ได้ศึกษานิดหนึ่งก็นำไปปฏิบัติได้สำหรับประชาชนที่สนใจสามารถร่วมงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติปีนี้ได้ระหว่างวันที่ 5-7 มิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาชวนันท์มาลีรายงานท่านผู้ฟังคะสาเหตุหลักของปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในประเทศไทยมาจากหลายปัจจัยเช่นการเผาในที่โล่งการจราจรอุตสาหกรรมและการเผาวัสดุทางการเกษตรในพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะฟางข้าวหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดสุพรรณบุรีได้บูรณาการหลายหน่วยงานผลิตน้ำหมักจุลินทรีย์ย่อยสลายตอสังและฟางข้าวเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะการเผาในพื้นที่การเกษตรเป็นสาเหตุที่สำคัญของปัญหาทางการเกษตรรวมถึงเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศก่อให้เกิดฝุ่นละอองหมอกควันก๊าซพิษเท่าและเขม่าวควันซึ่งมีผลกระทบต่อคุณภาพอากาศและสุขภาพอนามัยของประชาชนการเผาจนเกิดอันตรายจะมีความผิดตามกฎหมายซึ่งมีโทษทั้งจำและปรับสำหรับช่วงเวลาที่เกษตรกรเผาตอสังและฝังข้าวคือหลังจากทำการเก็บเกี่ยวข้าวช่วงกลางถึงปลายเดือนมกราคมเป็นต้นไปและเริ่มการไถพรวนดินในเดือนเมษายนต่อจากนั้นจะหว่านข้าวก่อนสงกรานต์เข้าสู่ฤดูทำให้ต้นข้าวงอกใหม่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปและจะเริ่มเก็บเกี่ยวตั้งแต่เดือนธันวาคมไปจนถึงต้นเดือนมกราคมแล้ววนกลับมาช่วงเวลาที่เกษตรกรเผาตอสังและฝังข้าวอีกครั้งนายวสันต์จี้ปูคำเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรีประจำเดือนเมษายน 2568 ว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมลดการเผาในพื้นที่การเกษตรโดยร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีและมูลนิธิราชพิทักษ์สิ่งแวดล้อมของอำเภอบางปะม้าในการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ย่อยสลายตอสังและฝังข้าวในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ได้ร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็มูลนิธิราชพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับของอำเภอบางปะม้านะครับก็ได้ทำน้ำหมักจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางนะครับก็สนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรนะครับโดยได้รับสนับสนุนจากน้ำตาลนะครับจากโรงงานน้ำตาลมิตรผลนะครับช่วยเอามาทำในจุดนี้แล้วก็ขณะนี้ก็ได้นำไปสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยแล้วก็ไปในพื้นที่อำเภอบางม้าและอำเภอสองพี่น้องนะครับก็ประมาณ 100,000 ลิตรนะครับเนื่องจากขั้นตอนการนำน้ำหมักจุลินทรีย์ไปใช้งานคือนำน้ำหมักจุลินทรีย์ย่อยสลายตอสังและฝังข้าวจำนวน5 ลิตรต่อ1 ไร่หลังเก็บเกี่ยวแล้วให้ไถหรือย่ำตอสังเติมน้ำและปล่อยจุลินทรีย์ให้ทั่วแปลงหลังจากนั้นขังน้ำในนาให้ท่วมฝังข้าวแล้วหมักไว้ 7-10 วันเมื่อครบกำหนดก็เตรียมดินสำหรับการเพาะปลูกรอบต่อไปทำให้เกิดเรื่องร้องเรียนในบางพื้นที่เรื่องน้ำที่ถูกปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาและกุ้งจึงต้องสร้างการรับรู้และความเข้าใจของเกษตรกรผู้ใช้ด้วยนโยบายของโลกที่ต้องการอยากจะให้ลดปัญหาในเรื่องของ PM 2.5 ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งเราก็พยายามอยากจะถ่ายทอดตรงนี้ครับว่าให้พี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนยังไงวางแผนการผลิตแบบไหนเพื่อไม่ให้กระทบกับตลาดกับผลผลิตของเราอย่างนี้ครับทั้งนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถติดต่อขอรับจุลินทรีย์ได้ฟรีที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีโทร 035-555-455 สารชงาสงสวทสุพรรณบุรีรายงานค่ะ
ปิดท้ายที่อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยติดตามสถานการณ์และการเตรียมพร้อมรับมืออุทกภัยพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาพร้อมสนับสนุนความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่และขอให้ประชาชนได้ติดตามสถานการณ์และการแจ้งเตือนจากส่วนราชการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินติดตามจากรายงานพิเศษนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 โดยคาดว่าปริมาณฝนรวมปีนี้มากกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ5%โดยเฉพาะช่วงต้นฤดูฝนถึงเดือนกรกฎาคมประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกชุกกว่าค่าเฉลี่ย5-10%ซึ่งขณะนี้หลายจังหวัดของภาคเหนือเริ่มได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมแล้วทั้งจังหวัดลำพูนน่านเชียงรายเชียงใหม่ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมานายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประชุมติดตามสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและตรวจติดตามสถานการณ์การเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยในพื้นที่จุดเสี่ยงที่สำคัญของจังหวัดพะเยาโดยเฉพาะบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาซึ่งถือเป็นจุดที่มีความเปราะบางและเป็นพื้นที่สำคัญที่อาจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวว่านายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการและความห่วงใยความปลอดภัยของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อแจ้งเตือนประชาชนรวมถึงสนับสนุนเครื่องจักรกลเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนในทันทีทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะทางจังหวัดเชียงรายวันนี้ลงมาดูที่จังหวัดพะเยานะครับเพื่อดูเรื่องความพร้อมของการเตรียมพร้อมในส่วนของจังหวัดนะครับซึ่งปีที่แล้วปลายปีเนี่ยเกิดสถานการณ์น้ำท่วมในบริเวณหน้ามอพะเยานะครับทำให้พี่น้องชุมชนในละแวกข้างนะครับรวมทั้งพี่น้องนักศึกษามอพะเยาเนี่ยที่อยู่ตามหอต่างๆเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของน้ำไหลหลากนะครับซึ่งจากการรับฟังบรรยายสรุปของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีการเตรียมพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนเผชิญเหตุก็ดีนะครับในส่วนของท่านผู้ว่าการจังหวัดเองท่านก็เตรียมนะครับในเรื่องของการดูแลร่วมกับทางมหาวิทยาลัยพะเยานะครับรวมทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เตรียมพร้อมที่จะรับการสนับสนุนนะครับจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเห็นในภาพรวมแล้วนะครับก็สบายใจนะครับนอกจากนี้อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอให้ประชาชนได้ติดตามสถานการณ์และการแจ้งเตือนจากส่วนราชการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินอยากจะแจ้งพี่น้องประชาชนนะครับขอให้ติดตามสถานการณ์แล้วก็ฟังคำเตือนของส่วนราชการด้วยบางทีแจ้งไปเนี่ยอาจจะคิดว่าไม่รุนแรงมากบอกให้เก็บของก็อาจจะคิดว่าอาจจะสูงไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงต้นฤดูฝนต้องเรียนว่าปัจจุบันนี้ภัยพิบัติเนี่ยสถานการณ์มันรุนแรงขึ้นบางทีไม่ใช่พายุเป็นหย่อมความกดอากาศแต่บางทีก็เป็นเลนบอมขอให้ฟังคำเตือนจากส่วนราชการอย่างใกล้ชิดและติดตามสถานการณ์ช่วงนี้เรามีการออกหนังสือแจ้งเตือนไปโดยตลอดก็ขอให้ติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดครับแม้ขณะนี้เป็นช่วงต้นฤดูฝนแต่หลายจังหวัดของภาคเหนือเริ่มได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำแล้วขณะเดียวกันช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นและมีความเสี่ยงต่อพายุหมุนเขตร้อนที่อาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยประมาณ 1-2 ลูกโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือสรวิชัยคำสวท.พะเยารายงานโอกาสก้าวสู่เส้นทางศิลปินกลับมาอีกครั้งพร้อมปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่รวมการประกวดร้องเพลงไทยอมตะร่วมสมัยทั้งเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงไว้ในเวทีเดียวกันกับโครงการเยาวชนสืบสานเพลงรักไทยโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซีซั่น 2เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง15 มิถุนายน 2568ชิงถ้วยพระราชทานและรางวัลกว่า100,000 บาทติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เยาวชนสืบสานรักเพลงไทยสำหรับธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องวันและเวลาโดยพระครูสังฆกิจพิมลความจริงแล้วเรื่องของวันเวลาเนี่ยเก่าใหม่นี่เป็นเรื่องสมมุติเพื่อที่ว่าเราจะได้นัดหมายสื่อสารกันได้อย่างไม่ผิดพลาดไม่เสียหายแต่เราอาศัยความสมมุตินี้เองมาเป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจก็ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยปีเก่าปีใหม่เนี่ย
ก็ไม่มีหรอกเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าขณะนี้ใหม่เดี๋ยวก็เก่าอีกแล้ว คือไม่ได้คงที่แน่นอนเราเพียงแต่ว่านัดหมายกันว่า60วินาทีเป็น1นาทีนะ60นาทีก็เป็น1ชั่วโมงนะ20ชั่วโมง1วันเนี่ยเราจะได้นัดหมายกันสื่อสารกันได้อย่างถูกต้องเรียบร้อยความจริงแล้วมันก็มีแค่สว่างแล้วก็มืดสว่างแล้วก็มืดอย่างนี้มาต้องนานแล้วแต่แม้ว่าจะเป็นเรื่องสมมุติเราอาศัยเรื่องวันเวลาเรื่องเก่าใหม่ให้เป็นประโยชน์ด้วยการที่เมื่อสิ้นวันสิ้นเดือนสิ้นปีเราก็มาตรวจสอบทบทวนชีวิตของเราว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรบ้างธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกาเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมทีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโยรักสามัคคีกันไว้ประเทศไทยจะเข้มแข็งมั่นคงวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลสปสชโยอานาลูกาดูโยมือจซาโดลาญานาโกลุคุมญาอุตาจซาดูเจียวหลังในญานีหลัวแม่บาประชาชนยาวเดอซาโฮซากูกูหวงแนนีเชหวงเกนีวาซีคอเตบาดทะยัก HPV มะเร็งปากมดลูกโรคเอสไวรัสตับอักเสบซีนาโกเฮเดอชีเนเชโฮแม่ความดันยันเนนาโบเชโฮยาคอจิบาเยลาญาเจจานาโกนางาลาและเชโฮวานาโลบูเดเชโฮขแม่เสดงเชโฮสิญญาเจมอนาสปสชติซุมซุมจำยอสปสชเขตหนึ่งเชียงใหม่นากาจำยองาซุมญีเยงาซุมงปายโยดามโอเดนากาตีโกจำยอนึมานาโกนาลูเดนากาติซุมญีซุมโยกานาลูกาตุเมเดข้าชาเป็น你照顾灵啊，到我注意啊，卡不，让你怎么灵啊，到我注意啊，卡不，说怕马西走岔路啊，那一个，什么我那马西过来呀一个，我努马西。ดูทำมายีนิวนิมสอยยศนาลูทันจุลาลวยพยาทันจุลาแม่ยีเนี่ยนิมสอยยีนี่ในทันจุลาอเดือเขาอันนั้นน่าโยที่นักกระงาอินาบลาสินาขอนี้ก็ลาและคู่สิอาโหนาขอนี้เซติโฮมิชมืออันนั้นน่าขอนี้ย้อนนักกระงายีเนี่ยว่าที่ตีเงินนองบลาสิโกเสียงสิเลกาคนนี้พังยาตาโกเชเยโฮอายามที่น้องสาที่น้อยเบลาจีอีกับดูมาคอยยีเนี่ย
อินางจนนก็ลาลูเอยีเนี่ยเดือขยะเดืออีคนจอนเนี่ยวันนี้ผู้หลานจังคือจะคือดอกคือดูอร่อยยีเนี่ยที่เดือน่าจะได้ที่เดือน่ายุ่งจังหลุมมาเลยแล้วยุ่งจังขอจอดูทุ่มยาหยาเลยแล้วรอยีเนี่ยอินางจนนเมียอยู่มาเลยแล้วรอที่เดือน่ากลังใช้เยอะแล้วรอยีเนี่ยอยู่หายไปมาแน่อายามยาวแน่อย่าจดจืออันนั้นลาเช่จอดารอยีเนี่ยอยู่ว่าน่ารู้ว่าบีไม้รอยีเนี่ยที่เดือนาขอนี่ลายอยู่ดื้อมาเช่จอแม่ยีเนี่ยที่เดือนาเมียวมือขอยซาที่เดือนาเมียวมือซาเยอะละเฮ้ยอยู่ดื้อมาซาจอขอจอที่เดือนาอยู่หาลาเช่จอเดือจอกังมือเดือขอจอแม่ยีเนี่ยแต่มีเนี่ยอายุวันนึงมาซาลาญาแล้วนึงมาอยู่ซาบิซากักก่อนนะอยู่ว่าน่ารู้อยู่ว่าเขาจังเทดาลอยีเนี่ยอินนจนนก็ลาลูเอกุลังใช้ขอมือรออยู่หามาดูพัดมือดานากุลังใช้ขอนี่มีเยอะอยู่หังอยู่ดูมาพัดชอบามือละเบอร์ยีนี่ยส่วนน้องมังเงอเดือขอตะกอยีเนี่ยก็จีอยู่หาอยู่มือจน่าไปซื้อว่าปานุจนยาเดือขอมือละบือนุจนยาขอมืออิสลามพอนุจนยาเดือขอมือยมือจนเดืออยู่ว่าน่ารู้ยมือแม่ยีเนี่ยมามือจ้องเดินหน้าขอนี่มามืออาจีจ้องถ่ายเลยแหละข้อหลายโลอยู่หูเจนนอนหน้าขอนี่เกลืออยู่ข้อละเกลือเจนนอนแล้วขอนี่เราอยู่หันเนี่ยยุ่มถ่ายซาถ่ายนะตัวรู้ยาแม่ยีเนี่ยแต่ไม่แน่ยมือจ้องค่ะยกขาและหรือว่ายมือจ้องด้านหน้ายมือเมียอยู่หันนะหรืออยู่วันในยมือก็กอจ้องยาและยมือก็กอจ้องดาลอยยีเนี่ยอยู่ว่าน่ารู้ว่าบีมาหล่อหน้าก็เดินในยาจอจูน่าแกมันน่ามาก็เดืออยู่ก็ขายกับบีในหล่อยีเนี่ยอินน้องย้อนนก็ล่าหลวงที่จื้อบินหาดามายีเนี่ยอินยมาดอมแบบเนี่ยอดมอลในชาลอเดือขยะสมบูรณ์มาสิญญาและชาทุติตะกลุนหาเบียดามายีเนี่ยจะบูชาเทเลนาวันยุทธภาจีจังเงอันนี้มาพูดสมุนเนี่ยอาคาอันนี้สมุนมายายีและช่างมันช่างมันI
ยันนะหาเบียวดูเอลอยยีเนียวอาหัวนอนนาสมบูรณ์มาสิญาหรือว่าลังเชมาบ้านในยามญาและตุรุเนยามมือเบอร์หน้าหน้าเดือขยาแกโอ้ยดูมาเดมือดาราเนยุ่มขอยดูมาจมือโลของอยาล้อสมบูรณ์ขอยญาล้อยีเนียวมือจ่อเขาต้องตายจ่อทำมาพัดไปแม่ยีเนี่ยแต่มีในสมบูรณ์จ่อยาเดือเขารู้จ่อไอ้ยามเกล้ารู้อยู่ว่านารู้มือพัดละเจจ่อดาลอยยีเนียวเดือขยาค่ะหลังมีเช่บ่าวสมบูรณ์มาสิญาเมียยามญาและชาเดือนาคนนี้เธออาหูบาเดลิโอเนสบุมายาโจเดินอาคนนี้เงื้อมีอะไรหนูชมไหมน่าจะนอนเดลิโอเนสบุยาโจดาอาหูตัวมาสิญามิตุมโจเวลิง่าอยู่หามาดาแล้วเสียตัวหนูชโจดุงหานาสบุโจมาแล้วรอยีเนียวนายเดินในชักกายันหาเลียกันในนากกอจักาดานในญายีเนียเฮก็ดูนาลอยีเนียวอยู่หามดูยามือจะซาดูพอเอกง่ายีเนียโยกาหอแน่อย่ามึงจะซาดูงาโหอย่ามึงจะซามาดูงาเลยลอยยืเนียวอยู่หาจะซาดูนาลอยยืเนียวอยู่หาล่าไงก่อนนี่ลาเชื่อและศิลาลอยยืเนียวเธออยู่หามาดูกะลอยยืเนียวเธอไม่แน่ชอกลมอนามัยพอปานแน่เนคือนาลอยยืเนียวกลมอนามัยพอนาก่อนนี่ช่วยหามาดูอย่ามึงจะซาดูพอฮอลือดาหมีมือพอปางอาเดียยืเนียวเดเธอเดินง่ายหรอเธอเดินแน่เนี่ยน้าขอนี่ชอบมาดูอย่างมึงจะซาดูหน้ายอมมาอยู่ว่าน่าลูลาเชมีอาเจตัวบิดูหมอโลฮอลือดาวมาเจแล้วตัวเองอะเธอเธอก็จะโดปะฮอลือดาวโลเธออย่ากูละในอย่าจ่อเลี้ยไอ้ยามฮอลือดาวล่ะแล้วรออย่าจ่อพอปะเพียงรอยีเนียวอย่ามีบุญอย่าจ้องไอ้ยามขอมือห้อยาพิเลในขอมือรอยืเนียวยาพิเลในยาบอกกาเกินนี่รอยืเนียวฮอลือดาขอมือเธอผู้หลายยอมมือง่าโลและฮอลือดาขอมือห่อเธออยู่หามอดูอย่างมึงจะซาบิโดและออกกำลังกายไว้พอปลาขอนี่ฮอลือดาและรอยืเนียวเธอมีแน่อายมาอนามัยพอมีอมือเดินหน้ามีอเล่นแน่ยอมมือเดินหน้าอยู่ในยอมมือให้พวกมาพอบิสิญญาเกอแร่เพียมอลามือดามามือเดินหน้าขอเนี่ยยู่ไว้ในบีมือดาราผังงาและลามือดาลอยยีโยยังร้อนแต่ช่อหายว่าน่าลูกยังมือจะซาดูพอบีมือดาหมอเมียจะโดพอมาเธออยู่พอน่าลูเจอามามูเนี่ยโจกาเธอจะโดยมือนุมาโยซาก็เกาะลอยยีเนียวเธอมีแน่ชอสุขภาพและเฮอหนาคนนี้ยังมึงจะซาดูพออย่าล่อนแต่ช่อหาหน้าคนนี้เธออายมาอนามัยพอหน้าลอยยีเนียวเธอช่อหายาหน้าคนนี้อักมาอักมัวอักจีฮอลือดาในบิชาเลผังงาและตัวฮอลือดาจีแล้วตัวงาแท้คนนี้เธอก็อยู่ว่านาลูตะก็ลงเล่นในมฮอลือดาญาที่เจเลและเงินหน้าคนนี้อายกอายเธอวัฒนธรรมแรงงานยืนยาจุดดูจอยาอยู่ก็อยู่หายองอยู่มือเธอมาที่ก้อเมียยังมีจะซาดูพอในฮอลลีดาวในยองฮิโกอีน่าฮิจียองอายุในบิชาลีผังงาและอายุจีอายุคุรุลาเช้าในฮอลลีดามาจียืนยาก็จีงาและจงเลยยาหน้าคนนี้โอและยองเธอจีรู้มาจงยาดีแล้วหรอยอจิมานาเงเดียขยานาขอนี่สะดอยองตองก็ก่อนาขอนี่อาลีกานามาสะดออาบัวนาดัสะดอและแม่เนี่ยยืนี่น่าหนัวสะดอก็ก่อมังงาเดยอนาลูจิวยาผู้หลายอยู่ตาก็ก่อในยาแมงาเดยมือพายและเสียลอยยืนอยู่ยาอยู่หายุดงยาหือลาเธอตัวเวยาบิสิญญาอาจิมินในเงินนาขอนี่ตัวเวบิสิญญานาอยู่จีนาลูอยู่หามดูเธออุจิวยาจตาบัดาบ้านเนี่ยนักก็ผู้หลานยอล่าขอมืออาอย่างมาลงมาเกิดละมีในยาผู้หลานมาบีพีเล่ขอมือแห่ตัวอยู่จีนาลุสิญญาเนี่ยเธอบัดาบ้านเนี่ยก็ก่อให้เฮดูล่าขอนี่มายันดุสาภายจีแล้วตัวเองแต่เธอมีเนี่ยอายมานะขอนี่เธอก็ชออนามัยพอกลมอนามัยพอในเนี่ยคือนาลอยยีเนียวพัดดุมผู้หลานในอยู่จีนาลุ
ดูเฮ้ยจีดอนะเฮ้ยจีบูชาแน่แล้วเฮ้ยจีมันน่าเดือเขาพูนเลยเนี่ยยามีเลยน่าเดือเขาดอบูอังเลยลอยnhiềuอยู่ว่าน่ารู้บิกเกอเนี่ยบิสิญญาเกอเนี่ยยาช่องเทดาผายจีน่าอยู่มาหมอมล่างไงเธออยู่ผายจีแล้วตัวเองอะเธออยู่ว่าน่าโมดูยังมีจุดสัตว์ดูพอยมือพายาช่องเทดาผายเลยลอยnhiềuเธออยู่จีมันน่าเงี้ยเดือขยาน้าคนนี้ชั่วโมงบ่มารู้แล้วเงินน้าคนนี้เธอถ่ายสมบูรณ์มาคือญาน้าคนนี้แต่ซาพูดในดอกในบีเอ็กล่ะและลอยอยู่ผัวละเฮลิออนเนี่ยอยู่หามาดูอย่างมือจะซาดูพอก็กอหรือดาเลงไงและลอยอยู่แต่มีในงานยุ่งจากกันเนี่ยก็กอหึมน้าคนนี้เธอกล้าชอเธอสุขภาพอนามัยพอกรมอนามัยพอในฮอลือดาเธออาจีเมียบัดาบายฮอลือดาอะไรจากกันเนี่ยก็กองายเนี่ยก็ก็อยากจากกันเนี่ยกันเนี่ยนะเธอนายเดินในชาล้อยี่เนียวอันนี้มีสูในชาล้ออยู่หาชดอยู่ชดชาชมน้ำมันบิโจลาพายาเสพติดทัจาเล่และชาเธอติตะกอลวยนะฮะเบียดามายี่เนี่ย是阿奶的爱，我看谁有一路，我想和你呀到，啥比你怕几show，阿卡萨的走过你不行，那么就是在这样，阿从没和脑子，他从听，错着从没走路的。下子要那么记得无恙，那好我那呀的哪怕见罗呀，阿卡萨的走过你不行，那么就是在这样，阿从没和脑筋，他从听，错着从有走路的。下些都着路呢，你看看个那马内么，你看看那几把下些呢，别有忘记呢都着路，那就是阿奶的爱，那看谁有一路，我想和你呀跑，咋比你怕几show。走过你不行，那么就是在这样，他从没和脑子，他从听，错着从有走路的。ยันนะฮะเบียวดูอร่อยยี่เนียวยาเสพติดก็จานะขออยู่เด็ดๆยี่แกมาเมื่อแล้วย้อนรู้เนรู้สิญญาแม่อร่อยยี่เนี่ยกันเนี่ยนะเธออันนี้อัฐูบ่เชียกูแน่ยังไงโชมีโซโล่ก็จากกาลอตะกอรู้นะฮะเบียวดามายี่เนี่ยลอตะกอรู้นะฮะดามาลอ就他妈ยี่เนียวอีน่ะโอ้ยมันไม่แล้วกายอีกบ่นี่อยู่เนี่ยยังไงโชจะมีเนี่ย
งั้นนะก็เช็คกูอัดถูกแล้วคู่ที่ดีปลาโลโลอาคาจอยโลโลอาคายิ่งนะอาคาเครือข่ายวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยชนเผ่าอาคาและอาคาเดจีก็ยอดดูดอกก็จังดูเนี่ยพวกเราการปัจจัยเยอะที่แล้วก็จะที่หนูเลยยืนอยู่อีนั่นนะคนนี้แล้วอีพวกอันนี้อยู่อย่างนี้อันที่ตัวจะจานยืนอยู่ปีกาเลยก็คนนะคนนี้อันนี้ที่พวกนะคนนี้อันที่ข้าข้าจะนี่ว่าที่พวกที่พวกมีส่วนอย่างเรามีส่วนเราก็พอที่จะวุ่นเลยมาเรายืนอยู่จะเอาเงินไหนบ้างผู้จุลีนะอาคาจะอาคาเต็มมันก็มีส่วนเรามีส่วนที่ส่วนเราก็พอที่有着那你老有看他有钱了，对哈，做下得个你你做也比较，就上面上买有几那沙拉苞米的了，这面上爬上嘛对哈，叫没这个不做就不那个我嘞，上爬上嘛对哈好调皮的可你，记住可你，没都新了啦沙拉对哈好调皮面，所以不到那对哈卡ที่โคเขาค้างเอาละแฮช่างว่าปลาตัวไรงาเราอย่างนี้หรอช่างว่าปลามีช่างเราเลยอันนี้ผมสุขุมยิ่งดูเจนะเราของดูว่าเนี่ยมีช่างเราเลยยาวแต่มาอันนั้นมีช่างเรานะอาจจะมีในเราเลยนะคนนี้อาจจะหาอุตสาหกรรมด้วยสาระอยู่จะมีเนี่ยสาระนะอาจจะกี่เจ้ามันเงือกคนนี้ที่ยาเจสาระมีช่างสาระมีช่างสาระแล้วคู่มันเนี่ยเลยอันนั้น就还出上面唱，那也讲了，出上面唱，的还个叫个都，落红落古，都有些但打拉椒面有双椒面呢，不但呢的还卡几波米上了啊，但那米上了呢，的他也来忙了呢，方面，有几么几讲你说米上了嘛呢，不咯，不啊一个出啊，不出毛就嘛都不差的呢，的还你几呢？จุมาจะข้อเล่จังเราจุมาบางเงี้ยนี่ว่าข้ามาแล้วคนนี้จุมาดูเรื่องในช่องหมออายุเกิดมาแล้วที่จะข้อเนี่ยไม่อยากจีอะไรเงาจีคนนี้จีเล่มตาจีเล่มเล่นนะอาจจะหาพาโลพาเล่นะคนนี้คือยาแม่อาจจะจีสภาพคนนี้ซื้อนี้ด้วยแทนเท้าเนี่ยเพื่อนนะบางเงี้ยลากาแอปของและจีเซียมาลากาแอปของกูจะอยู่ที่และจะหาอันนี้จะหายิ่งจะผมมีส่วนร่วมอ่ะอาคายาวจะดูสัมผัสคือน้องชายที่จะใช้ไม่อาคานุจามันแน่หรอกตัวที่ยังเล่นมันก็น่าเสียค่าอยู่นุ่มสีนุ่มยาตัวยังเล่นมันอาดูโบตัวหรออันที่เราเลยเล่นกันนะอาคานี่สอบพอกระมันนะมีส่วนร่วมที่ยังหาคุยหาจิตติปัฏฐานอุศพอลจ่ายเลยจีจ้าน้องพอลจ่ายเลยจีจ้าอยู่ตรงนี้karena usaha polo jana ko yo na ya tuli le tha karena no polo jama le na ko ni ti nyai ne du ko ti ma te lo no yo pu ajulo bo tha thai le lo bu ka ji de ne lo karena misalo le ma le na misalo du janga la de akha lo ya ni ne ko le ku na ame ju du je du la sala pu je ne apo to yo ha ne lo tha le jama lo yo be de ka mi lo karena bo如果你把你跟啊，要不忙去谈呢，老公嘛就谈呢，家人了，就谈去，还没有会知道和你老就没有还有不跟那个呀，那怕个呀那他没了，那是怕呢，那进来在路也空地，老公走路呢，起来路的人呢，啊，刚才的就啊，你这样的，周围都啊，起码来呢，你上路呢。哎呀，ที่มอ也จีนี่มอเลยเลยงาตัวเนี่ยอย่าเลยท่า哎呀ที่มอจีนี่มอเนี่ยเลยมีเนี่ยบริกรนะมีสองโลกุมาตัวอยู่จีนั่นเนี่ยตาเล่มานาชีนาจามาอยู่จีนั่นเนี่ยลาลุจิงานะขนาดลาตูเล่ของเราตอนเล่โคโลจีอันนี้เนี่ยที่เจ้าจะมีอยู่จีนั่นนี่หรอยังมีบุญจะได้จังเนี่ย这个面这个那就老多来几样种啊，反正4路一组和8路米加和8路配呀，那啥毛喝基本是年好交代，因为了，毛喝那毛啊加毛比8啊，个比
และไอ้ชูบสีดูมอจีนชมีก็หัวลงจีนชมีมีงั้นมอจะบีป่าแล้วมอกุ้งมอข้าป่าแช่ข้าป่าอาเจนี่ก็อยากมีจ้าข้าป่าแล้วยังมาแถหรอมอจ้าข้าป่าแล้วงานมอข้าป่าแล้วมีอะไรจีมอจ้าข้าป่าแล้วเนี่ยมอบีตาโดนแล้วหรออันนั้นตัวลูจีมาแล้วนะยาเสร็จแล้วจีเสร็จแล้วงายาจียาเสียยาเสร็จแล้วเสียเนี่ยแหละทุกคนยาราคานิ่งชับปวดก็กึ่งสักการจิ๋วอย่างอ่ะอาเจอีกคนอาขยาเธออุปโภคมีชีวิตดุมชีเสเธอตาเลยยอมมาดูดุมชีนะอุปโภคที่จ้อยมาแล้วอุดท้องเนี่ยอุปโภคเล่นอุดยาทางสุขภาพมาดีไม่ใช่ก็ดีอุปโภคเล่นอุดท้องมาอันที่ห้าค่ะจะมีเนี่ยคือเราคือปีนชาจีอาคือไทยโดสิญญาณไทยโดสัญญาพลาโดสิญญาณพลาโดสัญญาอาจีลับบุโดสิญญาณลับบุโดสัญญาอันนี้อันที่ห้าค่ะโดบุยาทางเปย์งาลอลอยผู้กลุ่มสมาโอ้เลยก็อยู่ให้ชุดสมิสังก็อยู่ไม่อยู่ของก็อยู่ให้อยู่ให้ผู้จีผู้ทออาจีก็จอดก็ดูจาเลยอาจีชมเนี่ยอันนี้อาจีข้าจาจี所以你那可能个比较厉害了，对吧？老高了。这面呢，对吧？看个，都里面呢有地有钱啊，你少老的考里面呢，对还有老的考。什么回家苗多一点苗就其实都结果那这天那呢嘛，这边去年嘞那这个他们那อาจจะมาเลยที่ขับเลยที่ฉะนั้นนะมาขับเนี่ยอาจจะให้ยกของเจ้าเนี่ยพักขับเนี่ยนะอยู่อาพักหัวแม่เนี่ยมีคนที่เราว่าขับอะไรยกส่งตัวล้อหรออันนั้นที่มีเนี่ยก็มีช่องล้อก็ดับว่านี่ดีดับนะอายามาเสียดับมันจริงๆนะอันนั้นเดี๋ยวนี้แต่ยาเนี่ยดับจริงๆแล้วสายผมไม่ล้อเลยอันนั้นนะอาจจะมีช่องล้อก็ก่อนเลยนะอย่าผิดช่องยาวเนี่ยคือยาอยู่มาเขาเลยยาอยู่ยาอยู่เขาที่ยาเพื่อมาเลยจะมีเนี่ยอันนี้อาจจะให้ชาแขกถิ่นพอเลยแขกถิ่นพอเลยที่เขาไม่ติดยาเดียวเลยมีเนี่ยมีช่องเราก็ก็รู้นะอุจจาระอันนั้นอาจจะให้มีช่องเราก็รู้จริงเลยนะอาจจะให้นี่จ้องหลับยังแต่มารู้อาจจะหาสัตว์ชูดีที่มันจริงๆอ่ะมีช่องเราก็จะอาจจะหาอยู่หาอยู่หาอาจจะได้จริงๆมาเป็นยังไงที่อาจจะแต่เล่มาปัตตาจีปัตตาก็ก่อนหน้าเราอาปอยมาทุนยาจีมาทุนยาแล้วมีข้าวสัตว์ชูพยาลายเลยชูหัวยมือที่หาอาคาอันนี้แข็งมือมีช่องเราดูว่าน่าขอทิ้งเถี่ยบอกพวกเรามาทุเรศเอมาพัดทูมาถึงอะไรเดี๋ยวเราเนื้อมาถือเจ๊ตามมาเบเจ๊มีบ่มเบเจ๊เลยงานที่เราดูในนั้นอาจจะหาขานาเราเลยอันนั้นที่เราจะหุ่นตรงมิสเราดูนะมิสเราเงินวันน่ะมาลาจิเลยเนี่ยก็เราเฮียคุ้มถากามาพันเลยอันอย่างนั้นยังจงเลยมันนะพันเลยมามิสเราก็ถือก็อันนี้อยู่ที่เอาเทล่างอะไรมันเงินนั่นนู่นมาพันเลยงานที่เราขานาเราเลยที่คนญี่ปุ่นล่ะที่คนที่โป้งที่คนที่โป้อายาเสียๆเลยค่ะที่คนที่โป้เองมีช่องเราเลยที่เห็นเลยพยางนะไม่รู้ที่คนที่โป้อะไรนะมีพันอยู่ตัวใหญ่มีช่องเราเธอที่อาทิตย์พระโบที่โจงานที่เดือนน่ะอยู่ยังไงโลกนี้ตัวขอรู้ดูที่เดือนน่ะสาช่องเรารู้เลยที่พยางเลยมาไอ้หัวเนี่ยมาพยามองอะไรอยู่这个เนี่ยยังไงมีช่องโลรู้จักไหมญี่ปุ่นมีช่องโลเลยที่พยาบาลที่ก็เป็นชื่อว่าอาคายาเรื่องอะไรเนี่ยมาพยามองอะไรเนี่ยตัวน่าจีจงไอ้เนี่ยเธอน่าอยู่จีมันน่าไอ้เนี่ยอยู่ฮะที่จีมาเธอมาชาลานะคนนี้ที่โคติโปเธอมีช่องเนี่ยแต่ละจีเลยอันนั้นอยู่จีมันน่ะมาโดราน่าอยู่จีมันน่ะอย่ามาสิญญาเนี่ยบ่โดเลยโลมาสิญญาเนี่ยเธออักจีอที่จีอยู่จีมันน่ะอยู่มันเนี่ยท้องเนี่ยท้องเปียเลยโลมีการพูดละมันนูกาโดเลยโลนะคนนี้เพื่อดังเนี่ยเรื่องไงเช่นนะเอเลจะท่าอันนี้อยู่จีนจีจังไงอันอยู่ก็ดูแลเรียจังอ่ะเราเพราะหาเรียนเนี่ยมาสิญญานี่ขออายุคนนี้เรื่องอะไรเนี่ยมีสอนเราดูแลเขาเลยยามีเนี่ยมีเชื่อเดี๋ยวเรียกพอทุเรศบางเงินนะพอหลักก็ไปมีต้องกับยารู้เพราะให้รู้อันนี้มันนี่ทางนี้จีกันเลยนะมันนี่มีสอนตัวขอตัวเรื่องอะไรด้วยนะพุ่งที่จีอาจีของปัญหาเนี่ยยังอะไรก็พอตัวไงอยู่ก็ดูแลยังหาผู้ชายอย่างดูแลชายอย่างดูแลมีเนี่ยมันมีจีดูแลมา
ตัวรู้ไว้แต่ขอจะมาปีนี้ยังอ่ะขาอยู่รู้ไว้จุ่มนะยังตัวมาไม่ยังไม่ปวดนะมีแต่ละอันนั้นตัวปีนี้ตัวปีละตัวละอะไรนะโค้ชที่ที่จะก่อที่ยังอ่ะหรออันนั้นจะมีเนี่ยไอ้คนนี้อายุรู้อายุปีละอะไรชั่วโมงชั่วโมงเดือนเลยจะไม่แน่เลยเยอะเลยชั่วโมงที่ท้องเลยปีถึงนี้ละอันนั้นโอ้มีเส้นรู้ไว้ลองเอารู้ปีนี้อาจจะนะคนนี้เพราะจะก็กรมชอบมือตัวคนนะอันนี้จ่ายเลยจ่ายไม่อ่านใครจ่ายเลยเราเล่าแล้วมันง่ายจ่ายเลยเราเนี่ยถึงก็จ่ายยมเนี่ยมาไอ้เนี่ยเจอจ่ายไม่จ่ายรอเราอีกเขาดีจะรู้เจ้าค่ะย่อๆเลยยุ่มๆเลยอันเนี่ยก็อย่างละตัวอันนี้จะมีเนี่ยมีซ่อตัวคนนะอาเดียขานะอันนี้ว่าอยู่คู่นะลองนะอาเดียต้องช่วยยังไงจะซ่อปูเท้ามาเท้าก็ยืดมาสักสองอาเดียนี่ปุ่นนะมีซ่อเราอยู่ก็นะพอรู้ลองอ่ะอยู่หมู่ง่าเลยนี่ปวดลงมาสิล่ะชื่อดูพอแล้วไปสักปูเท้าดูพอแล้วแล้วก็รอแม่อยู่พอตอนนี้อาจจะดีแล้วก็อยู่หมู่ง่าแล้วที่แก่หมดอย่างนั้นที่เราเนื้อเลยอยู่ที่มาที่นี่เนี่ยจิบจิบกว่าผู้ใหญ่จะอยากพอชั่วโมงเดียวจะยืดแต่ผู้เดียวจะยืดอยู่คนนี้ยังหูรู้ยังโม่คนนี้มาบ้านไม่ดีอย่างผู้นั้นนี่ว่าเจ้าเนี่ยมันยาเดือดหมอแล้วผู้รู้ไอ้หมอเนี่ยแล้วมันมีคนนะพอเนี่ยกองทุนหมู่บ้านแล้วที่พยังอะไรผู้ใหญ่โอ้ผู้ใหญ่จะอยากรู้คาดูเนี่ยราคาที่เช่อยู่อันนั้นนี่ผู้ร้อนไม่ดียอมมือใหญ่หรออินนอดูน้าคนนี้โลกของก็กองเอ๋ยเช่นตินาทีเดียวง่ายหรอก็มีแต่กลุ่มเลมาเดียเนี่ยทวนเดมีโซโล่ก็ก่อรออยู่ด้วยม้ามือเนี่ยกลุ่มเลมาหรอเดี๋ยวพักไปทำมาดีกลุ่มมาแล้วอันนี้ถัวเดี๋ยวเขาอยากเขาย่อก็ก่อโจเมียตัวเวจากกันแล้วเนี่ยบิกาเลยอยู่ด้วยม้ามือเนี่ยลอยนู่นนอยาเดืออยู่ข้างสิญญาแล้วมาจ่อยีเนี่ยไอ้คนนี้จ่อไม่แท้ไอ้คนนี้มาสิญญาเดิมเนี่ยเจอเขากันนะหาเนี่ยสิญญาขอยอมมือแม่หรออันนี้ทุนเนี่ยก็ยันนะหากันเลยกันเนี่ยนะเอาวิลีหายเนี่ยนอยาเดินในชาเอกาตะกอลัวพันหาเบียวดามายีเนี่ยตะก้าวิลีหายในชาเธอนะคนนี้อยู่น่ารู้สมือบีมือมาและชาเธอตีหรอยอมมือผ่านนะถ้าเป็นหัวแม่มาทางงานละเทสาพ่อป่านะหาเบิดเจ้าพ่อโตโตเมื่อข้ามาลงอาจจะข้าจะเวเลยเดี๋ยวยังวันนี้ต้องตามพ่อแม่ลูกเราเนี่ยที่ได้ใจมาโลกกาแฟคาที่เช่จะขอโทษถ้าเปลี่ยวอยากเงยจ้าอาเพื่อดาเลี้ยวเนที่เดใจมาบายอนะที่เดใจมาบริไทยชาบายอมือผ่านนะถ้าเป็นหัวแม่มาทางอะไรเทสาพ่อป่ามาหาเกิดเดสมภาสมาตั้งเมื่อพอนี้อายุอันนี้มุลพาโมพอลูกผู้ช่วยอบตก็ขอกาคาดาเลี้ยวเลี้ยวที่เดใจมาที่อาโปสมอเดืออาโปพอลาพอนี้นึกสงทดอชาตาพ่อป้าชอบบ้านเนล่าโอเจ้าขอลานาอาโปบ่แม่ใจมาบริให้ชาตายอมมือผ่านนะอาเรื่องของแม่มาทางงานละเทสาพ่อป่านะหาเกิดเดจะขอโทษเด้อเมื่อทำมาลงอาจจะข้าจะเลยเดี๋ยวยังวันนี้ต้องตามพ่อแม่ลูกเราเนี่ยที่ได้ใจมาโลกกาแฟราคาที่
了呢，你的在吗？有吧有吗？你的在吗？玻璃海茶嘎有木盘呐，阿人我们马场阿拉，切沙坡巴那哈个的，上帕上马嘎木河里，阿有阿尼木拉帕莫。就阿巴达的好拉卡达了呢，你的在吗？阿布阿布，什么的我，阿布好拉好你你让他到，上帕帕巴，乔巴内拉，我这好拉那，阿布波咩，阿哟那，你的在吗？阿多里海恰卡，有木帕那。沙坡巴那哈罗的，阿哟那，你的在嘛阿波里海茶嘎哟木帕那，阿人我们马场阿拉，切沙坡巴那哈罗的。我里哈那cha个呀那哈表都为了伊牛还干的那阿样和个就和阿七姑个来拍边哈大家，你说ดูนะคนนี้งาหกแพงอันดานี่ในอยู่หายาชักอาชิกูเธอตะกอลุนะฮะเปียดามายีเนี่ยกะจอคนเนี่ยกะเลเมเทมาชาดอยนะมุญญาเลทนาลงายาจก็กะเลเนี่ยจิยานาเสียจิกะจอเลงานาเสียจิกะยาจอมีเทศบิกาลีเลยอามันเนี่ยรู้มุขพินาหาเลยไงอ้อมาอีน้องยาอยู่หาอุเนยานาพายมาเลยละเมียนี่มาอุตสาหะยาญาเนี่ยดูด้วยหามายาเชลีบลาอายุโอสามีอาเวน่าอุจิจุยาบอามาดีdo me fele sada ma kho li ngai le nga ha ma de tho ya ma bo le ya we no ni ju ya bo le ya ma do lo mang mi do phai hàng ôi chiều ya lâu nó chơi cái mà người đi khai ya lo nó lo vậy mà người mà ya chơi đi bỏ la ya sao giờ mưa treo đi bố là nó bỏ mà ôi sao lâu mới bị hỏi mẹ gió lò mang cái mi gió phăng hình như chết cho đi thì gà 이가 하 여러 망음이 조팡에 야살레오 여보 여야유 이제 보라 너 볼래 아마 야살레 바로 너 패배 망어디 아마야 체바 야유 아유 le au ka ya o ni ge no bo ma o sa sa mia o o mai mane bo la le ya bo ma mia li ya o i mane bo la ya bo ma mia ga nge noi hôm nay phải là đó chơi chơi màu miao
แม่นุ่งเลยแม่บ่วิชามองยาอุ้ยนี่จะบ่ละน้องบ่อามาฮันนูเฟียที่กายเจอแล้วเงแม่นุ่งเลยเชื่อชื่อน้องแม่ดีไม่ใช่พอเราเชื่อชื่อบ่อยาแม่น้องโอซาซาเมียมาบุช่วยเพื่อแม่นุ่งเรื่องอยู่หาเพื่ออยากดูเจเจอีจะว่าเราอุ้ยอยู่หาแม่นุ่งเราแม่บ่ใช่บิจอมญาณนี่จะนบ่มาดีบ่ไหลอยู่หาเพื่ออยากดูเจมาจีว่าไงเราขยันเสละชอยาจะแต่เอาอีมันเลยบ่ละยาอยู่ว่าโอดีนี่ชอจูยอเทนายนี่มาโจเลยเบมียบุหัวลออามาอยากเชื่อบ่อยาอยู่อยากสาวสามีอีมาว่าya ja wo ya tio de o samia wo me so ya yo ti bo ya lo mang ge mi jo phang ya sa le ma lo do phe de manga do ni ju ya bo ma oi onu alu no je magale di yo yai hukale aya no lo magale osamia oi yo ya no je lo ai bumi su ya la kho ma khwa oi khale aya no lo wa hoi bim ya chon wo ka su ma ba le ni nya no o sa sa mi ya ma ya che bo ya yo ya sa o ya la o no je lo wa nga mi la kho lo khung sun yai sa sa ni la yo bo ya ma dua le ni nya ui san ja ni so ano hu kha ya le lo no lo wa wa ho ui bim ya chon wo ka su ba nga anu yo mya khana madua le ni nya no saja ni so ano yo ya la o no je ma ba le oi hanu pa phu su ju to i san le me le ni o nya no saja ni so ano ma la nu le phu su ni goi san le a ho thì nó mà sao lê quên đi trên này sáng ngày nó à muốn mi ya sa không sa mà ngã ơi ya sa lê ô yo bo yo ya ô lên nhà ơi hôm nay phải chú ơi là nếu mi ya thu sư chú tô là ơi ma le phu sư nó gò dùa lên nhà sa gia lao như so nó à mu mi lo le ngà ha thì là ôi o sa sa mi ya ma le phu sư nó gò lên ngà nói thế nhị cho le thì gan mà cho lọ mà người mi cho y phải à họ
我那个爱拉姐，妈咪的没拿，我都个爱嘞多啦，马查里啊喂。Amu mi jana ka ama ya chebo ya mi ya sa mi jamu ache ode tule abadan ma de che miang ha oi tule abadan ma de wa nga mani de te ya ma boli ya no ni ju ya bo amai ni ya ni ro nu sun de ma moli me di ni du ro nu le sun de ma si le ya mi la o la la bu ju o Hamaya chebo ayami ayi o uno sa jaga hule thina I khalo da mama kha loi mangande ni ji khalo ni ji da ma kha le khang I ni jo kha le je mu me no ha da mai da ma kha le mi ne le se mlo me no sa jaga hu ano ma ya mi ha we nyu jong I ni jo kha le je mlo me di da mai kha ya mi ya le da ma ma kha we ma mi lo le ho we de ka chong oi ya mi yo ni la ja ma lo le nya i le ya mi thi la ma lo ni chi jo la le khang I ya bo kha le je mlo mya ma ya chi bo ya mi ai oi ni je da ma kha mi le je ma你个妈毛老奴人马啥几二门呐？你个毛哈样一上哎，小波哥老人家蛮呀喂，有那牛路哎，你啦二门呐哈，呀啥个老牛路哎喂。sa cứ là nhô lúa lên nhìn à sa lên mà lúa đồ phê thà bé à lo mà này à chế bao ya mi ai ôi người ya sa chỉ ngay ba cũ lo ya le nga di chola me di sa ja ni so ano ya le nga di chonga no yo ya no je tham oi kha ya le lo no lo tha wa lo yo ya lo no je lo nga I be mi la kho lo khong su ya ta sa ni la yo bo ya ma du le a oi u kha ya no lo nga no be mi a cho nu o ka su ba nga I yo nu yo mya kha na ma du le a oi ya no la lo bu a oi Hamu mi lo le na ha ti ga oi ya sa ku nyu lo ni nga I nya ba la ne ma jong nya u me di gu long ya ja le bu ne ma u ji a oi sa ja nu so ano nya ba ya lo wo ha ma kho te I ma la me di nya ba lo bu le wo si ja
ye imala mele o sasa emia i onu choye aju ya lo mede numu putane gole ju aju lo me no ya sakhema numu ya no mamu yo de ti do mangelo me we ya sa nyu lo enyi nga gloi nyamba ya lo wo mo kho te nya lo nu ya mi o la lo bu wa o ti no mo che lo ma te de a noi che no mo con le mo ti lo te va te a we nyamba lu bu o si ja ye nya lo nu ti no mo con le che si ma ye a no nyamba lu bu o si ja ye nya lo nu che no mo ti si ye va te a we Hamaya chele ba ya yo ayo ma o ya jaga o de awo ya jiwa o le mane o sole biela muche manga oi honu da ne chela ya ga ya me ma o ya su awe ado no la pi ya chue ya ma tu le ba me tu le do me bi o yu mi ade ama ya che ba ya yo ya sa ya ja we mo chu o hanu dan de che la ya ga lu ele nga ne wo so le ju la mu chu nga a kha mu chu ya ga nu gan la ga lu ya cho do da ya me de tu nei ne wo so le ju la mu chu nga oi a kha mu chu ya ga nu gan lu la nga honu futa je so e pine ma pa ma je honu e pa ju o de pu su ju to ju o i da ne bola chenga nga khu ma khwa si da ne bola le chenga nga khu ma khong e su a wu a do honu da ne chu la ya ga lo e nga dane a le chula ngama bwa oi o sa mia I ya ja o ya ja o no a pi a chu a ma oi o sa mia le nga ha ma mu ha we a mo ju oi Tule abada da e maduchua I adaya chebola ya yo ayubi ya jale o awe amu o no a ko ni nule ama ni ngata ma jo mele nya cho sa ui ni cho sa ngata e ma jo mele I ni huba ma sia ui cho sai mi so sa huba ma mo ale nya ui ma mu ho ui ama o balo e mole mele nya nga sai lo nga sa u balo ele mo nga ya ni cho sa hu ba ma si le mia noi
เมื่อมาโยยองเลยหูบามามอเลยอะไรงาหูเพื่อนก็ได้ยาโลเอเมียอีงาฮาเวอมอยาซื้อเอาอดูฮิโลงาซาหูบาโลเอเลมองสาวเงบาเลที่โอมาโอเลพญาเลนญาหัวมอจูโอเดสาวเงบาเลที่โอมาโอเลโอยสัญญาณสติโนฮอนสาวที่โอเลเลมันเอาตากาเลสุนเทงงอันเลมาคือมีอาเวมันเอาเลกาเลสุนทานยิงอันเลมาคือมีอาอย่าชวนมือจูเลชอยเยจูเดอีวสสามีงาฮาเว我上我马上来面，我都不说嘞，我只有我喂，我也不说嘞，只有我家妈咪的呀，妈母老我也没得。我吃那路哎，种哎。มันดีเมื่อเราไม่รู้เลยที่มาจีโมญาอุ้ยสัญญาณสอนสาสาบัญญาอียาวไม่โซยาโยที่บ่ไม่โซยาโยเลยยาจาที่บ่สัญญาณสอนอุดมเฟลสะดอมาคอยเฮงไงเลเลงามาเดเธอยามาบ่มีดีงาหันเลโอยาดังอยู่กับกำแพงภาษีสหรัฐอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ